สัญชาตญาณแมวที่ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสัตว์เลี้ยงที่เป็นมากกว่าแค่เพื่อนแก้เหงาเชื่อไหมว่าสัตว์ตัวเล็กๆที่หน้าตาน่ารักร้องเหมียวๆอยู่ข้างกายนี่แหละคือยอดนักรบฝ่ายวิญญาณที่คอยปกป้องพวกเรามาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายโน่นเลยเคยสังเกตไหมล่ะว่าทำไมแมวถึงชอบจ้องมองความว่างเปล่าหรือบางทีก็ขนลุกชันขึ้นมาเสียพี่ดื้อทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นโบราณท่านว่าไว้แมวไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงแต่มันคือสัญลักษณ์ของความเป็นมงคลและเป็นดั่งยามเฝ้าประตูระหว่างโลกมนุษย์กับโลกที่เรามองไม่เห็นวันนี้ยายมะลิจะขอพาลูกหลานย้อนกลับไปทำความเข้าใจกับความลี้ลับของสัญชาตญาณแมวที่บอกเลยว่าถ้าใครได้ฟังจนจบจะต้องหันไปมองเจ้าเหมียวที่บ้านด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปแน่นอนมรดกศักดิ์สิทธิ์จากตำราแมวไทยและหน้าที่ของผู้พิทักษ์วิญญาณลูกหลานเอ๋ยรู้ไหมว่าแผ่นดินไทยของเราเนี่ยให้ความสำคัญกับแมวมานานนับหลายร้อยปีแล้วนะในสมัยที่ยายยังเป็นเด็กตัวเท่าพวกเจ้ายายเคยเห็นตำราสมุดข่อยโบราณเล่มหนึ่งที่หลวงปู่ท่านเก็บรักษาไว้ท่านเรียกว่าตำราแมวไทยในนั้นเขาจารึกไว้ชัดเจนเลยว่าแมวแต่ละลักษณะให้คุณให้โทษต่างกันอย่างไรโดยเฉพาะแมวมงคล17ชนิดที่เชื่อกันว่าใครได้เลี้ยงไว้จะนำพาความรุ่งเรืองและป้องกันสิ่งอัปมงคลไม่ให้ย่างกรายเข้ามาในเขตบ้านสมัยก่อนนั้นการสร้างบ้านเรือนไทยมักจะยกใต้ถุนสูงรอบบ้านมีแต่ป่าแต่ดงสิ่งที่น่ากลัวกว่าสัตว์ร้ายก็คือสิ่งที่มองไม่เห็นหรือพวกคุณใส่ลมเพลลมพัดนั่นแหละจ้ะคนโบราณเขาถึงต้องมีเคล็ดลับในการป้องกันบ้านและหนึ่งในนั้นก็คือการเลี้ยงแมวที่ลักษณะถูกต้องตามตำราอย่างเช่นเจ้าวิเชียรมาศที่มีแต้มสีเข้มตามจุดต่างๆของร่างกายหรือสุภลักษณ์ที่มีสีทองแดงตลอดทั้งตัวแมวพวกนี้ไม่ใช่แค่สวยนะลูกแต่มันคือแมวเทพที่มีกระแสพลังงานพิเศษในตัวยายจำได้ว่าตอนที่ยายยังเป็นเด็กมีอยู่วันหนึ่งที่ข้างบ้านเขาเกิดเรื่องประหลาดมีคนในบ้านล้มป่วยโดยหาสาเหตุไม่ได้หมอหลวงหมอราษฎร์ที่ไหนมาตรวจก็บอกว่าร่างกายปกติแต่คนไข้กลับสู้ผอมตาขวางและมักจะเพ้อเห็นเงาดำๆวนเวียนอยู่ตามมุมเสาบ้านจนกระทั่งเจ้าของบ้านเขาไปรับแมววิเชียรมาศตัวหนึ่งมาจากวัดเชื่อไหมล่ะลูกทันทีที่แมวตัวนั้นก้าวเท้าขึ้นเรือนมันไม่ได้เดินสำรวจแบบแมวทั่วไปแต่มันเดินไปหยุดอยู่ตรงเสาเอกที่คนป่วยชอบชี้บอกว่าเห็นเงาดำมันจ้องเขม็งไปที่ความว่างเปล่านั้นหูพับไปข้างหลังคนหลังตั้งชันแล้วมันก็ส่งเสียงขู่คำรามต่ำๆในลำคอเสียงนั้นมันก้องกังวานประหลาดมากเหมือนไม่ใช่เสียงแมวธรรมดาแต่เป็นเสียงที่เปี่ยมไปด้วยอำนาจหลังจากวันนั้นไม่นานคนในบ้านเล่าว่าเขากลางดึกเขาเห็นแสงสีนวลตาพุ่งออกจากตัวแมวไปปะทะกับเงามืดนั้นแล้วเสียงโหยหวนที่ไม่มีที่มาก็ดังขึ้นก่อนจะเงียบหายไปอย่างถาวรคนป่วยที่นอนสมอยู่ก็เริ่มกลับมามีเรี่ยวแรงตาสว่างใสเหมือนเดิมนี่แหละลูกคือเหตุผลที่คนรุ่นยายศรัทธาในตัวแมวมากแมวไม่ได้มีหน้าที่แค่จับหนูแต่ในทางจิตวิญญาณแมวคือเครื่องกรองพลังงานมันจะคอยดูดซับพลังงานด้านลบที่ลอยมากับลมหรือที่คนโบราณเรียกว่าอายธาตุที่เป็นพิษแล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังงานที่สงบนิ่งถ้าถามยายว่าทำไมแมวถึงมีพลังแบบนี้ยายอยากให้ลูกหลานลองนึกถึงธรรมชาติของมันแมวเป็นสัตว์ที่รักสะอาดมากที่สุดอย่างหนึ่งและมันมีความไวต่อสัมผัสสูงกว่าคนเราหลายเท่าในทางกุศโลบายโบราณการเลี้ยงแมวสอนให้คนมีเมตตามีจิตใจที่อ่อนโยนเมื่อจิตใจเราดีพลังงานในบ้านก็ดีตามไปด้วยแต่ในเชิงลี้ลับแมวเปรียบเสมือนเสาอากาศที่รับสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าได้ดีที่สุดและสัญชาตญาณแรกที่โดดเด่นที่สุดของพวกมันคือสิ่งที่ยายจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ซึ่งเกี่ยวกับดวงตาที่แปลกประหลาดของมันนั่นเองลูกหลานสังเกตไหมว่าดวงตาของแมวนั้นมันเปลี่ยนรูปร่างได้ตลอดเวลาบางทีก็เป็นขีดเล็กๆบางทีก็กลมโตดำคลับและในความมืดสนิทดวงตามันจะเรืองแสงได้เหมือนมีไฟดวงเล็กๆอยู่ข้างในโบราณท่านไม่ได้มองเป็นแค่เรื่องชีววิทยานะแต่มันคือเนตรทิพย์ที่สามารถมองทะลุผ่านม่านระหว่างภพภูมิได้และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของสัญชาตญาณที่1ของมันที่ยายกำลังจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ซึ่งเกี่ยวกับดวงตาที่แปลกประหลาดของมันนั่นเองเนตรทิพย์ท่ามกลางความมืดสัมผัสที่1การมองเห็นในสิ่งที่คนมองไม่เห็นเมื่อกี้ยายค้างไว้เรื่องดวงตาของแมวใช่ไหมลูกลองจินตนาการดูนะในคืนที่เดือนดับมืดจนมองไม่เห็นแม้แต่ฝ่ามือตัวเองแต่เจ้าเหมียวกลับเดินนิ่งๆไปทั่วบ้านได้อย่างคล่องแคล่วสายตาของมันไม่ได้มองแค่ทางเดินนะแต่มันกำลังสแกนพื้นที่รอบตัวอย่างละเอียดคนโบราณท่านเชื่อกันว่า
ตาแมวนั้นมีญาณอย่างรู้ที่เหนือกว่ามนุษย์หลายเท่านักสัญชาตญาณแรกที่ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายก็คือการเห็นเงาแฝงลูกหลานเคยเห็นแมวจ้องมองอะไรบางอย่างบนเพดานหรือตามมุมห้องนานๆไหมจ้องชนิดที่ว่าเราเรียกเท่าไหร่ก็ไม่หันพอมันจ้องเสร็จบางทีมันก็วิ่งพรวดพลาดออกไปหรือบางทีก็ร้องทักขึ้นมาขัดจังหวะความเงียบยายจะบอกให้นะว่าตรงนั้นน่ะอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่กำลังก่อตัวอยู่พลังงานพวกนี้มักจะมาในรูปแบบของคลื่นความถี่ต่ำหรือที่บ้านเราเรียกว่าวิญญาณสัมภเวสีหรือพวกสัมผัสไม่พึงประสงค์ที่พยายามจะเข้ามาขอส่วนบุญหรือมาสร้างความวุ่นวายในบ้านในทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เขาอาจจะบอกว่าแมวมองเห็นรังสี UV หรือแสงที่มนุษย์มองไม่เห็นแต่ในมุมของคนโบราณอย่างยายเราเชื่อว่านั่นคือการตรวจตราความปลอดภัยทางวิญญาณหากสิ่งชั่วร้ายนั้นมีกำลังอ่อนแมวจะใช้วิธีจ้องข่มลูกหลานเชื่อไหมว่าสายตาของแมวมีอำนาจในการสะกดพลังงานด้านลบเมื่อแมวจ้องไปที่จุดใดจุดหนึ่งพลังงานตรงนั้นจะถูกรบกวนจนไม่สามารถก่อรูปเป็นร่างหรือส่งผลร้ายต่อคนในบ้านได้เหมือนเรามีรปภ.ที่คอยจ้องมองผู้บุกรุกจนผู้บุกรุกรนรานและหนีไปเองนั่นแหละยายเคยมีประสบการณ์ตรงสมัยหนุ่มสาวยายเคยไปพักบ้านเรือนไม้เก่าของญาติที่ต่างจังหวัดบ้านหลังนั้นว่ากันว่าเจ้าที่แรงและมีวิญญาณเจ้าของเก่าที่ยังห่วงแหนทรัพย์สินอยู่คืนแรกที่ยายไปนอนยายรู้สึกอึดอัดมากเหมือนมีใครมานั่งทับที่หน้าอกหายใจไม่ออกจะร้องเรียกใครก็ไม่มีเสียงในวินาทีที่ยายกำลังจะหมดสติเจ้านวลแมวสีขาวปลอดที่ยายพาไปด้วยมันกระโดดขึ้นมาบนเตียงแล้วเดินวนรอบตัวยาย3 รอบก่อนจะไปยืนประชันหน้ากับมุมห้องที่มืดที่สุดยายเห็นดวงตาของมันเป็นประกายสีเขียววาวโรจน์ในความมืดมันไม่ได้ขู่แต่มันจ้องนิ่งนิ่งจนยายรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกที่ค่อยๆจางหายไปจากห้องความรู้สึกกดทับที่หน้าอกของยายหายไปในพริบตานวลมันยังคงจ้องอยู่อย่างนั้นจนเช้านี่แหละลูกคือการกั้นเขตแดนด้วยสายตาสิ่งชั่วร้ายหรือวิญญาณที่ประสงค์ร้ายมักจะเกรงกลัวสัตว์ที่มีจิตแน่วแน่อย่างแมวเพราะแมวเป็นสัตว์ที่จิตสะอาดและซื่อตรงพลังจิตของมันจึงแข็งแกร่งกว่าพวกวิญญาณเร่ร่อนแล้วนอกจากนี้การมองเห็นของแมวยังรวมไปถึงการเตือนภัยก่อนเกิดเหตุร้ายด้วยนะลูกถ้าเห็นแมวมีอาการกระสับกระส่ายจ้องมองออกไปนอกบ้านด้วยความหวาดระแวงทั้งที่มีแต่ลมพัดเบาๆให้ระวังไว้ว่าอาจจะมีสิ่งอัปมงคลกำลังเคลื่อนผ่านมาใกล้เหตุบ้านเราคนโบราณท่านสอนว่าถ้าเห็นแมวทำท่าทางแบบนั้นให้ตั้งสติให้ดีอย่าไปทักหรืออย่าเปิดประตูบ้านทิ้งไว้เพราะแมวกำลังบอกเราว่าภัยมาถึงหน้าบ้านแล้วนะแต่ลูกหลานเอ๋ยแค่การมองเห็นน่ะมันแค่จุดเริ่มต้นความมหัศจรรย์ของแมวยังมีมากกว่านั้นอีกเยอะเพราะนอกจากตาที่เห็นแจ้งแล้วหูและขนทุกเส้นของมันยังทำหน้าที่เป็นเครื่องตรวจจับความเคลื่อนไหวของสิ่งลี้ลับที่เหนือชั้นกว่านั้นอีกซึ่งมันจะนำไปสู่สัญชาตญาณที่2ที่จะทำให้พวกเจ้ารู้ว่าทำไมเวลาแมวหูพับหรือขยับใบหูแบบประหลาดถึงเป็นสัญญาณว่ามันกำลังสื่อสารหรือต่อสู้กับอะไรบางอย่างที่ไม่มีตัวตนเตรียมฟังให้ดีนะเพราะเรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่าที่เจ้าคิดไว้เยอะเลยล่ะโสตประสาททิพย์สัมผัสที่2การสดับฟังเสียงจากรอยต่อของมิติขยับเข้ามาใกล้ๆยายอีกนิดสิลูกเรื่องที่ยายจะเล่าต่อไปนี้มันต้องใช้ความเงียบช่วยนำทางสักหน่อยเพราะเรากำลังจะพูดถึงเรื่องของเสียงที่หูของคนธรรมดาอย่างเราไม่มีวันได้ยินแต่เจ้าเหมียวที่นอนขดตัวอยู่นั่นน่ะมันได้ยินชัดเจนเหมือนมีคนมากระซิบอยู่ข้างหูเลยล่ะลูกหลานเคยสังเกตไหมเวลาที่แมวนอนหลับปุ๋ยอยู่ดีๆแต่ใบหูของมันกลับกระดิกไปมาเหมือนเรดาร์ที่กำลังจูนหาคลื่นสัญญาณบางทีหูข้างซ้ายบิดไปทางหลังหูข้างขวาบิดมาทางหน้าทั้งที่คนในบ้านก็นั่งกันเงียบกริบไม่มีเสียงนกเสียงหนูที่ไหนเลยคนโบราณท่านสอนยายไว้ว่าหูของแมวนั้นไม่ได้มีไว้ฟังแค่เสียงเหยื่อแต่มันคือช่องทางสื่อสารกับวิญญาณลูกหลานรู้ไหมว่าหูแมวมันเคลื่อนไหวได้อิสระมากเพราะมีกล้ามเนื้อบังคับตั้ง30 กว่ามัดมากกว่าหูคนเราหลายเท่านักแต่นั่นมันเรื่องทางกายภาพสิ่งที่ยายอยากให้เจ้าสนใจคือคลื่นความถี่ที่ตามมากับลมสมัยก่อนเวลาจะมีคนตายหรือมีวิญญาณเร่ร่อนผ่านมาในหมู่บ้านแมวจะเริ่มมีอาการแปลกๆก่อนใครเพื่อนมันจะไม่ได้ร้องเหมียวเหมียวอ้อนขอขนมนะแต่มันจะทำหูลู่แนบไปกับหัวหรือไม่ก็ตั้งชันขยับถี่ๆเหมือนกำลังฟังบทสนทนาที่พวกเราไม่ได้ยินมีเรื่องเล่าในหมู่บ้านของยายสมัยก่อนมีบ้านหลังหนึ่งเขามีคนแก่ใกล้จะสิ้นลม
บรรยากาศในบ้านตอนนั้นมันทั้งเศร้าทั้งวังเวงลูกหลานก็นั่งล้อมวงกันเงียบๆทันใดนั้นเจ้าสีสวาดแมวที่คนแก่นั้นเลี้ยงไว้มันลุกขึ้นมายืนจ้องไปที่ประตูบ้านหูของมันหมุนไปทางระเบียงไม้ที่ไม่มีใครอยู่แล้วมันก็เริ่มส่งเสียงคลางยาวๆเป็นจังหวะประหลาดยายที่นั่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยสังเกตเห็นเลยว่าใบหูของมันขยับรับกับจังหวะเสียงฝีเท้าที่ไม่มีคนเดินยายขนลุกสู้ไปทั้งตัวเพราะคนโบราณเขาเชื่อว่านั่นคือเสียงของพญามัจจุราชหรือยมทูตที่มารับดวงวิญญาณเจ้าสีสวาดมันไม่ได้กลัวนะลูกแต่มันกำลังทำหน้าที่มันส่งเสียงนั้นเพื่อบอกกล่าวกับวิญญาณที่มาถึงว่าข้าพเจ้ารับรู้แล้วและขอให้เจ้าของบ้านไปสู่สุคติพลังงานเสียงของแมวมันมีความถี่ที่สามารถรบกวนคลื่นวิญญาณที่หยาบกระด้างได้ลูกหลานลองนึกดูสิเวลาแมวขู่เสียงฝ่อหรือเสียงคลางฮือในลำคอน่ะมันไม่ใช่แค่เสียงแสดงความโกรธแต่มันคือคลื่นเสียงที่ใช้ผลักดันพลังงานลบออกไปจากพื้นที่เป้าหมายเหมือนเราเปิดวิทยุคลื่นแทรกเพื่อลบสัญญาณที่ไม่พึงประสงค์ทิ้งนั่นแหละกุศโลบายที่คนโบราณซ่อนไว้ในการสังเกตหูแมวก็คือการให้คนในบ้านรู้จักตื่นรู้และสังเกตความผิดปกติรอบตัวถ้าแมวแสดงอาการหวาดแว่วทางเสียงให้เราตรวจสอบประตูหน้าต่างให้ดีหรือถ้าเป็นทางธรรมท่านว่าให้เริ่มสวดมนต์แผ่เมตตาเพราะตอนนั้นอาจจะมีดวงจิตที่ทุกข์ยากต้องการส่วนบุญวนเวียนอยู่ใกล้ๆแมวมันทำหน้าที่เป็นสัญญาณเตือนภัยที่แม่นยำที่สุดยิ่งกว่าเครื่องตรวจจับใดๆในโลกเสียงกุ๊กกักบนเพดานที่คนชอบคิดเป็นหนูบางทีเจ้าเหมียวมันบอกเราผ่านท่าทางหูของมันว่าไม่ใช่หนูนะเจ้ามนุษย์แต่มันคือบางอย่างที่หนักกว่านั้นยายอยากบอกลูกหลานว่าอย่าได้มองข้ามเวลาเห็นแมวสะดุ้งกับความเงียบเพราะในความเงียบนั้นอาจจะมีเสียงโหยหวนของวิญญาณหรือเสียงของการปองร้ายด้วยวิชาอาคมที่ถูกส่งมาตามลมเราเรียกกันว่าลมเพลมพัดแมวมันจะดักฟังเสียงคลื่นมนต์ดำพวกนี้ได้ก่อนแล้วมันจะส่งสัญญาณเตือนเราด้วยการขยับหูที่เป็นเอกลักษณ์แต่ลูกเอ๋ยนอกจากการมองเห็นและการได้ยินที่ล้ำลึกแล้วแมวยังมีอาวุธลับอีกอย่างที่ซ่อนอยู่บนใบหน้าและทั่วร่างกายของมันสิ่งที่ทำหน้าที่เหมือนหนวดรับสัญญาณที่ไม่ได้มีไว้เพื่อนำทางในที่แคบเท่านั้นแต่มันคือเครื่องมือวัดแรงสั่นสะเทือนของมิติที่จะบอกให้แมวรู้ว่าสิ่งที่กำลังคืบคลานเข้ามานั้นมีเจตนาดีหรือร้ายและมันรุนแรงแค่ไหนสิ่งนี้แหละที่จะพายายไปเล่าถึงสัญชาตญาณที่3ที่คนโบราณหวงแหนและนับถือมากที่สุดเพราะมันคือเครื่องปกป้องคุ้มครองภัยทางกายภาพและจิตวิญญาณอย่างแท้จริงหนวดรับพลังงานและขนพองสยองขวัญสัมผัสที่3เครื่องตรวจจับแรงสั่นสะเทือนทางจิตมาฟังกันต่อถึงเรื่องสัมผัสที่3ของเจ้าเพื่อนสีขาที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปลูกหลานเคยเห็นเวลาแมวเดินผ่านที่แคบๆแล้วหนวดของมันสั่นไหวไหมหรือเวลาที่มันเจออะไรบางอย่างที่มันรู้สึกไม่ชอบมาพากลแล้วจู่ๆขนหลังของมันก็ลุกตั้งชันขึ้นมาเหมือนแมวแปรงขนนั่นแหละลูกคือการทำงานของเสาอากาศวิญญาณที่ยายจะเล่าให้ฟังคนโบราณท่านว่าหนวดแมวคือของวิเศษแม้แต่ตอนมันตายไปแล้วบางคนยังเที่ยวหาหนวดแมวที่หลุดเองตามธรรมชาติมาพกติดตัวเป็นเครื่องรางของขลังเลยนะเพราะเชื่อว่ามันมีพลังในการสัมผัสถึงสิ่งลี้ลับได้อย่างแม่นยำในทางธรรมชาติหนวดแมวมีเส้นประสาทที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมและความดันอากาศมากๆเพียงแค่มีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวเพียงนิดเดียวหนวดพวกนี้จะส่งสัญญาณไปยังสมองของมันทันทีแต่ในทางความเชื่อที่ยายสืบทอดมาหนวดแมวมันสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของจิต vibration of consciousness ลูกหลานต้องเข้าใจก่อนว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่ว่าคนสัตว์หรือวิญญาณต่างก็มีแรงสั่นสะเทือนในตัวเองวิญญาณที่มีความอาฆาตพยาบาทจะมีแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงและหยาบกระด้างเมื่อสิ่งเหล่านี้เข้ามาใกล้หนวดของแมวจะรับรู้ถึงความผิดปกติของชั้นบรรยากาศรอบตัวได้ทันทีมันจะรู้เลยว่าอากาศตรงนี้มันขุ่นมัวหรือมีกระแสไฟฟ้าวองหน้าแปลกๆยายจำได้ตอนสาวๆยายเคยไปดูเขาขุดเรือโบราณที่ริมน้ำบรรยากาศตรงนั้นมันดูหนักๆอึ้งๆบอกไม่ถูกมีแมวจรตัวหนึ่งเดินวนเวียนอยู่แถวนั้นพอเขาเริ่มประกอบพิธีอัญเชิญสิ่งที่อยู่ในเรือขึ้นมาจู่ๆหนวดของแมวตัวนั้นก็สั่นระริกมันไม่ได้สั่นเพราะลมนะลูกเพราะตอนนั้นลมสงบมากแต่มันสั่นเหมือนมันไปแตะโดนไฟช็อตแล้วในพริบตาเดียวขนทั่วตัวของมันก็ลุกพริบขึ้นมา
ตั้งแต่หัวจดหางจนตัวมันดูโตขึ้นกว่าเท่าตัวมันโกงหลังจนสุดตัวแล้วส่งเสียงขู่เสียงต่ำที่ฟังแล้วหนาวไปถึงกระดูกดำโบราณท่านเรียกว่าแมวพองลมอาการนี้ไม่ใช่แค่ความกลัวนะลูกแต่มันคือการขยายอาณาเขตพลังงาน Aura Expansion แมวกำลังสร้างกำแพงพลังงานขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองและพื้นที่ที่มันอยู่ขนที่ลุกตั้งขึ้นมานั้นเหมือนกับกำแพงหนามที่วิญญาณหรือพลังงานลบไม่สามารถฝ่าเข้าไปได้ง่ายๆถ้าลูกหลานเห็นแมวที่บ้านอยู่ดีๆก็ขนลุกพองทั้งที่ไม่มีแมวตัวอื่นมาสู้ด้วยให้รู้ไว้เถอะว่ามันกำลังประจันหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วมันกำลังทำหน้าที่เป็นโลกกำบังให้กับพวกเจ้าอยู่นะเรื่องนี้มีกุศโลบายที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่คนสมัยก่อนท่านสอนให้เราสังเกตความสงบของแมวถ้าแมวนอนราบเรียบขนสวยสุขุมแสดงว่าบ้านนั้นมีห่วงจุ้ยดีพลังงานสะอาดสมาชิกในบ้านจะอยู่เย็นเป็นสุขแต่ถ้าแมวในบ้านมีอาการขนลุกบ่อยๆกระสับกระส่ายหรือหนวดกระตุกอยู่เสมอท่านว่าให้สำรวจดูว่าคนในบ้านมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไหมหรือมีใครนำของอัปมงคลเข้าบ้านหรือเปล่าเพราะแมวมันกำลังสะท้อนความปั่นป่วนของพลังงานในบ้านออกมาให้เราเห็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งกว่านั้นคืออุ้งเท้าของแมวด้วยนะลูกหนังตรงอุ้งเท้านุ่มๆที่พวกเจ้าชอบบีบเล่นนั่นแหละมันคือเครื่องตรวจจับแรงสั่นสะเทือนที่มาจากใต้ดินไม่ว่าจะเป็นอาถรรพ์ที่ดินหรือดวงวิญญาณที่ถูกฝังอยู่ใต้แผ่นดินแมวจะรับรู้ได้ผ่านฝ่าเท้าของมันก่อนใครเพื่อนยายถึงบอกว่าแมวเป็นสัตว์ที่เชื่อมต่อกับพลังงานของโลก If Energy ได้ดีที่สุดความลี้ลับของสัมผัสทางกายภาพเหล่านี้มันคือการเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งที่ร้ายกาจกว่าแค่ดวงวิญญาณเร่ร่อนเพราะเมื่อสัมผัสทั้ง3ทำงานร่วมกันทั้งตาที่เห็นหูที่ได้ยินและหนวดที่รับแรงสั่นสะเทือนมันจะนำไปสู่ความสามารถที่4นั่นคือการดมกลิ่นอายแห่งกรรมซึ่งสัญชาตญาณนี้แหละที่จะบอกเราว่าใครที่เข้ามาในบ้านเรานั้นพกพาเจตนาแบบไหนมาหรือมีเงาหัวหรือเปล่าเรื่องนี้มันเริ่มจะเข้มข้นขึ้นแล้วนะลูกหลานเอ๋ยเดี๋ยวตอนต่อไปยายจะเล่าให้ฟังว่าจมูกเล็กๆสีชมพูของมันนั้นแยกแยะกลิ่นของความตายและกลิ่นของปีศาจได้อย่างไรนาสิกทิพย์สัมผัสที่4การดมกลิ่นอายแห่งกรรมและกลิ่นวิญญาณเรื่องที่ยายจะเล่าต่อไปนี้มันจะทำให้พวกเจ้าหายหนาวจนขนลุกชันเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องหูเรื่องตาของเจ้าเหมียวไปแล้วใช่ไหมล่ะแต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์ไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือจมูกเล็กๆสีชมพูหรือสีดำของมันนั่นแหละลูกหลานรู้ไหมว่าจมูกของแมวนั้นไม่ได้มีไว้ดมแค่กลิ่นปลาทูหรือกลิ่นอาหารเม็ดหรอกนะแต่มันคือเครื่องแยกแยะมวลสารทิพย์ที่แม่นยำยิ่งกว่าเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ใดๆในโลกเสียอีกคนโบราณท่านสอนยายมาเสมอว่ากลิ่นคือสิ่งบ่งบอกภพภูมิลูกหลานเคยได้ยินไหมว่าเวลาเทวดามากลิ่นจะหอมเหมือนดอกไม้ทิพย์หอมเย็นชื่นใจแต่ถ้าเป็นพวกสัมภเวสีหรือพวกที่มาจากอบายภูมิกลิ่นจะสาบซ้างเหมือนซากศพหรือกลิ่นไหม้ที่ชวนให้คลื่นเหียนอาเจียนมนุษย์เราน่ะมีประสาทรับกลิ่นที่ทู่ซี้เหลือเกินลูกเอ๋ยบางทีกลิ่นพวกนี้ลอยมาปะทะจมูกเราก็คิดว่าเป็นแค่กลิ่นขยะกลิ่นน้ำเน่าหรือกลิ่นลมพัดผ่านแต่สำหรับแมวแล้วกลิ่นเหล่านี้คือรหัสลับที่บอกให้มันรู้ว่าผู้ที่กำลังก้าวล่วงเข้ามาในอาณาเขตนั้นเป็นใครและมาดีหรือมาร้ายยายจำได้แม่นเลยสมัยที่ยายยังเป็นสาวแรกรุ่นมีงานศพที่วัดท้ายหมู่บ้านคืนนั้นเงียบสงัดมีแมวตัวหนึ่งที่วัดชื่อเจ้าดำมันเป็นแมวสีดำปลอดตลอดทั้งตัวตาสีเหลืองอำพันเหมือนทองคำแท้ๆวันนั้นมีคนแปลกหน้ากลุ่มหนึ่งเดินทางมาจากต่างถิ่นเพื่อมาร่วมงานศพทันทีที่คนกลุ่มนั้นก้าวเข้ามาในศาลาเจ้าดำที่นอนนิ่งๆอยู่บนขื่อพระเมรุมันลุกพรึบขึ้นมาทันทีมันไม่ได้ขู่แต่มันทำท่าทางแปลกๆคือการฟุดฟิตจมูกอย่างรุนแรงแล้วมันก็ทำท่าสำลักเหมือนจะอาเจียนออกมาหลวงตาที่นั่งอยู่ตรงนั้นท่านกระซิบบอกยายว่าอีหนูเอ๋ยดูเจ้าดำมันไว้กลิ่นอาคมที่คนพวกนั้นพกมามันเหม็นสาบจนแมวทนไม่ไหวเชื่อไหมล่ะลูกหลังจากนั้นไม่นานเราถึงได้รู้ว่าคนกลุ่มนั้นไม่ใช่ญาติผู้ใหญ่ที่ไหนแต่เป็นพวกเล่นของที่ตั้งใจจะมาสะกดวิญญาณคนตายเพื่อไปทำคุณไสยกลิ่นของกรรมหรือเจตนาชั่วมันมีโมเลกุลที่หนักและเหม็นเน่าในโลกวิญญาณและจมูกของแมวเนี่ยแหละที่ทำหน้าที่เป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองชั้นยอดมันจะรู้ทันทีว่าใครพกของดำหรือพลังงานอัปมงคลเข้ามาในบ้าน
อีกอย่างที่สำคัญนะลูกหลานเวลาที่แมวเดินเข้าไปดมเท้าใครนานๆแล้วสะบัดหน้าหนีหรือบางทีก็จามออกมาดังๆอย่ามองเป็นเรื่องตลกนะโบราณท่านว่าคนคนนั้นอาจจะมีเงาหัวขาดหรือมีกลิ่นอายแห่งความตายติดตัวมาแมวมันได้ยินกลิ่นที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวหนังกลิ่นของเซลล์ที่กำลังเสื่อมสลายหรือกลิ่นของโชคชะตาที่กำลังจะขาดสะบั้นหากแมวตัวไหนที่เคยอ้อนเราอยู่ดีๆวันหนึ่งกลับเดินมาดมรอบตัวเราแล้วทำหน้าเศร้าๆหรือพยายามจะใช้จมูกดันเราให้ถอยห่างจากทิศใดทิศหนึ่งนั่นคือมันกำลังเตือนว่าอย่าไปทางนั้นหรือระวังตัวให้ดีนะเจ้ามนุษย์กุศโลบายเรื่องจมูกแมวเนี่ยคนโบราณท่านต้องการสอนให้เราเป็นคนช่างสังเกตและรู้จักกลิ่นอายของคนลูกหลานลองนึกดูสิเวลาเราเจอคนที่จิตใจดีเราจะรู้สึกสะอาดสะอ้านสบายใจแต่ถ้าเจอคนที่คิดคดโกงความรู้สึกมันจะบอกว่าคนนี้กลิ่นไม่ดีแมวช่วยย้ำเตือนสัญชาตญาณนี้ให้กับเราถ้าแมวที่บ้านไม่ยอมเข้าใกล้แขกคนไหนเลยเอาแต่หลบอยู่ใต้เตียงหรือมองด้วยสายตาระแวดระวังพร้อมกับดมฟุตฟิตในอากาศให้พวกเจ้าพิจารณาแขกคนนั้นให้ดีๆเพราะสิ่งที่เขาพกติดตัวมาอาจจะเป็นสิ่งที่แมวมองเห็นและได้กลิ่นแต่เรากลับมองข้ามไปเพียงเพราะเห็นเป็นคนรู้จักแต่นาสิกาทิพย์ของแมวไม่ได้มีไว้แค่ตรวจจับสิ่งชั่วร้ายภายนอกเท่านั้นนะลูกแต่มันยังทำงานเชื่อมโยงกับการทำความสะอาดอาณาเขตของมันด้วยเวลาที่แมวได้กลิ่นอัปมงคลมันจะไม่อยู่เฉยมันจะเริ่มกระบวนการที่ลูกหลานเห็นมันเลียตัวบ่อยๆนั่นแหละแต่นั่นไม่ใช่แค่การรักสวยรักงามหรอกนะมันคือการถอนพิษวิญญาณที่ติดมาตามขนของมันและที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือเมื่อมันได้กลิ่นร้ายมันจะส่งเสียงประเภทหนึ่งออกมาจากลำคอเสียงที่ฟังดูเหมือนเครื่องจักรตัวเล็กๆกำลังทำงานซึ่งเสียงนี้แหละคืออาวุธลับที่ใช้สยบพลังงานด้านลบที่มันได้กลิ่นมาเสียงครางเครือที่พวกเจ้าเรียกว่าการกรนของแมวเนี่ยแหละคือสัญชาตญาณที่5ที่ยายกำลังจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปว่ามันเป็นคลื่นพลังบำบัดที่ขจัดสิ่งอัปมงคลได้อย่างไรเสียงครางบำบัดสัมผัสที่5คลื่นพลังงานทำลายล้างความอัปมงคลตอนนี้ยายจะเล่าถึงเสียงที่เบาที่สุดแต่ทรงพลังที่สุดของเจ้าเหมียวลูกหลานเคยอุ้มแมวมานอนบนอกไหมแล้วเคยรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆที่ดังออกมาจากอกของมันไหมลูกเสียงครืดที่ฟังแล้วชวนให้เคลิ้มหลับนั่นแหละภาษาคนเมืองเขาเรียกว่าการเพ้อแต่ภาษาคนโบราณอย่างยายเราเรียกว่าเสียงบริกรรมคาถาของแมวเจ้าเสียงครางต่ำๆนี้ล่ะลูกคือสัมผัสที่5ที่วิเศษที่สุดมันไม่ใช่แค่เสียงที่บอกว่าฉันมีความสุขนะแต่มันคือคลื่นความถี่บำบัดที่แมวใช้ในการซ่อมแซมร่างกายตัวเองและที่สำคัญที่สุดคือมันใช้ชำระล้างพลังงานเน่าเสียในบรรยากาศรอบตัวด้วยลูกหลายสังเกตไหมเวลาที่เราเครียดจัดร้องไห้เสียใจหรือรู้สึกเหมือนมีเมฆดำปกคลุมหัวใจพอเจ้าเหมียวมันเดินเข้ามาคลอเคลียแล้วส่งเสียงครางใส่เราจู่ๆความรู้สึกหนักอึ้งเหล่านั้นก็ค่อยๆจางหายไปเหมือนมีใครมาช่วยยกภูเขาออกจากอกในทางลี้ลับคนโบราณเชื่อว่าเสียงครางของแมวคือคลื่นเสียงที่สามารถสลายอาถรรพ์ได้หากบ้านไหนมีรอยร้าวของพลังงานหรือมีจุดที่อากาศมันนิ่งตายซึ่งมักจะเป็นที่สิงสถิตของพวกวิญญาณชั้นต่ำแมวจะชอบไปนอนตรงนั้นแล้วส่งเสียงครางยาวๆลูกหลานลองคิดดูสิแรงสั่นสะเทือนนั้นมันมีความถี่ที่สม่ำเสมอและมั่นคงมากมันไปกระแทกกับมวลพลังงานที่ขุ่นมัวให้แตกตัวกระจายออกไปเหมือนเราโยนหินลงไปในน้ำนิ่งๆเพื่อให้เกิดระลอกคลื่นนั่นแหละยายมีเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกับตัวยายเองตอนที่ยายอายุประมาณ40กว่าช่วงนั้นยายล้มป่วยออดๆแอดหาสาเหตุไม่ได้ไปหาหมอก็บอกว่าร่างกายปกติแต่ยายรู้สึกเหมือนมีลมหนาวแทรกอยู่ในกระดูกตลอดเวลาฝันร้ายทุกคืนเห็นแต่เงาดำมาวนเวียนอยู่ที่ปลายเท้าจนกระทั่งเจ้ามณีแมวขาวมณีที่ยายเลี้ยงไว้มันเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมจากที่เคยนอนที่เบาะของมันกลับกระโดดขึ้นมานอนทับบนหน้าอกของยายทุกคืนแล้วส่งเสียงครางดังกระหึ่มเหมือนคนสวดมนต์
ยายรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากตัวมันที่ส่งผ่านเข้าสู่ร่างกายยาย มันรู้สึกอุ่นวาบไปทั่วร่าง เสมือนว่ามณีมันกำลังดูดซับความเย็นชื้นและพลังงานดำมืดออกจากตัวยายไป แล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานชีวิตที่สะอาดส่งกลับคืนมาทำอย่างนั้นอยู่7 วัน 7 คืน เชื่อไหมล่ะลูก ยายหายป่วยเป็นปลิดทิ้ง และคืนที่ยายหายขาด ยายเห็นมณีมันเดินไปที่หน้าต่าง แล้วทำท่าเหมือนสำลักคายก้อนขนสีดำสนิทออกมา ซึ่งยายเชื่อมั่นมาตลอดว่า นั่นคืออาถรรพ์ที่มันช่วยดูดซับไปจากตัวยายนั่นเอง นอกจากบำบัดคนแล้ว เสียงครางของมันยังช่วยปลอบประโลมวิญญาณได้ด้วยนะ ในสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ความเจ็บปวด หรือบ้านที่เคยมีการตายอย่างทุกข์ทรมาน แมวจะทำหน้าที่เป็นนักบำบัดทางจิตวิญญาณ คลื่นเสียงของมันช่วยลดความพยาบาท ความอาฆาตของดวงจิตที่ยังติดค้างทำให้พลังงานในบ้านที่เคยร้อนรุ่มกลับมาเย็นสงบขึ้นมาได้ ดังนั้นถ้าเห็นแมวนอนค้างนิ่งๆอยู่ในมุมมืดของบ้านอย่าไปกวนมันนะลูกมันกำลังปฏิบัติหน้าที่ล้างบ้านให้เราอยู่กุศโลบายลึกซึ้งที่ปู่ย่าตายายฝากไว้คือ การให้เราเรียนรู้ที่จะสงบนิ่งให้ได้เหมือนแมวการส่งพลังงานที่ดีออกมาจากภายนอกสามารถสยบความเคลื่อนไหวที่เลวร้ายภายนอกได้แมวมันสอนเราว่าไม่จำเป็นต้องเอะอะโวยวายไม่ต้องไปสู้รบตบมือกับวิญญาณร้ายด้วยดาบหรือปืนแต่ใช้ความสงบและเคลื่อนพลังแห่งความเมตตาเป็นตัวนำทางแล้วสิ่งชั่วร้ายจะทนอยู่ไม่ได้เองแต่อย่าชะล่าใจไปนะลูกหลานถึงแม้เสียงครางจะนุ่มนวลเพียงใดแต่นี่คือบทเริ่มต้นของการก้าวเข้าสู่หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแมวเพราะเมื่อมันบำบัดพื้นที่จนสะอาดแล้วมันจะเตรียมพร้อมสำหรับสัญชาตญาณสุดท้ายสัญชาตญาณที่6ซึ่งเป็นเรื่องของการคุมวิญญาณและการนำทางนี่คือความลับที่คนโบราณปกปิดไว้ไม่บอกใครสุ่ม4สุ่ม5เพราะมันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายและโลกหลังความตายที่ไกลตัวเรามากกว่าที่คิดเตรียมใจฟังให้ดีนะเพราะตอนหน้ายายจะเปิดเผยความลับของแมวสัปเหร่อและผู้เฝ้าประตูนรกที่จะทำให้พวกเจ้าต้องขนลุกยิ่งกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยล่ะลูกเอ๋ย กายทิพย์ผู้เฝ้าทวารสัมผัสที่ 6 การนำทางและคุมวิญญาณผ่านมิติ ลูกหลานเคยสังเกตไหมว่า แมวชอบไปนอนอยู่ตรงธรณีประตู หรือไม่ก็หัวกระไดหรือแม้แต่ตรงมุมอับที่เป็นรอยต่อระหว่างห้อง ในทางจิตวิญญาณรอยต่อเหล่านี้คือทวารหรือประตูเชื่อมระหว่างภพภูมิที่พลังงานสามารถไหลผ่านได้ง่ายที่สุดแมวมันไม่ได้นอนตรงนั้นเพราะมันขวางทางเราเล่นๆหรอกนะลูกแต่มันกำลังทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจการมิติมันนั่งทับเส้นทางที่วิญญาณหรือพลังงานลบจะใช้ผ่านเข้ามาในเขตห่วงห้ามมันต่างหากมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาในหมู่สัปเหร่อสมัยเก่าเขาว่ากันว่าในเวลาที่มีคนตายใหม่ๆดึงวิญญาณออกจากร่างดวงจิตนั้นจะยังงุนงงและหลงทางบางทีก็พยายามจะกลับเข้าบ้านมาหาลูกหลานด้วยความอาลัยอาวรณ์แต่ถ้าบ้านไหนเลี้ยงแมวไว้แมวจะทำหน้าที่เป็นเข็มทิศวิญญาณหากดวงจิตนั้นมาดีแมวจะหมอบนิ่งและเบิกทางให้แต่ถ้าดวงจิตนั้นมีความยึดติดจนอาจกลายเป็นสัมภเวสีที่ให้โทษแมวจะลุกขึ้นมายืนขวางทางทันทีมันจะจ้องเขม็งยังความว่างเปล่าด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยอำนาจจนวิญญาณเหล่านั้นไม่กล้าล่วงล้ำเข้ามาใหญ่จำได้ว่าเมื่อครั้งใหญ่ยังสาวมีงานศพในหมู่บ้านที่เหียนนักหนาศพนั้นตายโหงกลางป่าบรรยากาศในงานมันเย็นเยือกผิดปกติผู้คนพากันหวาดกลัวว่าวิญญาณจะกลับมาหลอกหลอนทันทีที่เขายกโลงศพขึ้นบนเมนเจ้ามืดแมวดำปลอดที่เป็นแมวประจำวัดมันกระโดดขึ้นไปนั่งนิ่งอยู่บนฝาโลงคนพากันแตกตื่นจะไล่มันลงเพราะกลัวเรื่องแมวดำกระโดดข้ามศพแต่หลวงตาปัญญาที่ท่านมีวิชาอาคมกลับห้ามไว้ท่านบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันกำลังคุมวิญญาณไม่ให้เตลิดไปทำร้ายใครเจ้ามืดมันนั่งนิ่งเหมือนรูปสลักหูของมันตั้งชันรับลมที่พัดมาจากป่าช้ามันทำหน้าที่เป็นสมอเรือที่ยึดเหนี่ยวพลังงานไม่ให้ฟุ้งซ่านยายเห็นกับตาว่าพอลมพัดแรงๆจนไฟในตะเกียงจะดับเจ้ามืดมันส่งเสียงครางต่ำๆในลำคอแล้วอากาศรอบโลงศพที่เคยปั่นป่วนก็กลับมาสงบนิ่งอย่างน่าประหลาดนี่แหละลูกคือการทำงานของสัญชาตญาณที่6มันคือการรับรู้ถึงสายใยวิญญาณและการทำหน้าที่เป็นผู้คุมกฎแห่งมิติกุ
กุศโลบายที่คนโบราณสอนไว้ผ่านเรื่องนี้คือการให้เราเคารพในขอบเขตของชีวิตและคนตายแมวสอนให้เรารู้ว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่สิ่งที่ตาเห็นการมีแมวอยู่ในบ้านจึงเปรียบเสมือนมีผู้รักษาความสงบที่คอยคัดกรองว่าพลังงานแบบไหนควรอยู่พลังงานแบบไหนควรไปถ้าลูกหลานเห็นแมวนั่งจ้องประตูหน้าบ้านนานๆโดยไม่มีสาเหตุให้รู้ไว้เถอะว่ามันกำลังเจรจากับบางสิ่งบางอย่างที่พยายามจะก้าวล่วงเข้ามาในพื้นที่ของพวกเจ้าและที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือแมวสามารถเปลี่ยนพลังงานจากความตายให้กลายเป็นพลังชีวิตได้ด้วยการนิ่งสงบของมันเมื่อมันรับรู้ถึงพลังงานลบที่รุนแรงมันจะไม่โวยวายแต่มันจะใช้จิตที่มั่นคงของมันสะกดไว้นี่คือเหตุผลที่แมวชอบนอนนิ่งๆนานๆเพราะมันกำลังใช้สมาธิขั้นสูงในการจัดการกับความวุ่นวายทางวิญญาณรอบตัวพวกเจ้านั่นเองแต่อย่าเพิ่งคิดว่าแมวทุกตัวจะเหมือนกันหมดนะลูกหลานเอ๋ยเพราะความสามารถเหล่านี้ยังถูกจำแนกแยกแยะไปตามลักษณะมงคลที่ถูกบันทึกไว้ในตำราโบราณด้วยแมวบางชนิดเด่นด้านป้องกันภัยแมวบางชนิดเด่นด้านเรียกทรัพย์และแมวบางชนิดมีอำนาจในการสยบพูดผีปีศาจโดยเฉพาะเรื่องราวของสัญชาตญาณทั้ง6ที่ยายเล่ามาทั้งหมดนี้มันจะยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกเมื่อเรานำมาประกอบกับลักษณะกายภาพตามตำราแมวไทยซึ่งในตอนต่อไปยายจะพาลูกหลานไปถอดรหัสตำราสมุดข่อยโบราณว่าแมวแบบไหนคือสุดยอดนักรบที่แท้จริงและทำไมคนโบราณถึงต้องเลือกเลี้ยงแมวตามสีขนและแต้มสีเพื่อแก้เคล็ดดวงชะตารหัสในแห่งสีขนตำราแมวไทยและพลังอำนาจที่แตกต่างในตำราแมวไทยมงคลนั้นเขาไม่ได้ดูแค่สวยงามนะลูกแต่มันคือรหัสพลังงานลองนึกภาพตามยายนะแมววิเชียรมาศที่มีขนสีนวลแต่มีแต้มสีเข้มตามใบหน้าหูเท้าและหางรวม9แห่งนั้นคนโบราณท่านว่านี่คือแมวทิพย์พลังของมันเด่นมากในเรื่องการเรียกโชคและปัดเป่ามนต์ดำแต้มทั้ง9จุดนั้นเปรียบเสมือนยันป้องกันภัย9ทิศใครที่มีวิเชียรมาศอยู่ในบ้านสิ่งชั่วร้ายที่ถูกส่งมาตามคุณไสยจะหาทางเข้าบ้านไม่เจอเพราะถูกแต้มสีมงคลเหล่านี้พรางตาเอาไว้ส่วนเจ้าสุภลักษณ์หรือที่บางคนเรียกแมวทองแดงน่ะลูกหลานเอ๋ยนี่คือแมวของเหล่านักรบและขุนนางในสมัยก่อนสีขนที่เหมือนทองแดงขัดเงาของมันมีพลังแห่งธาตุไฟที่รุนแรงมากในทางความเชื่อพลังธาตุไฟนี้มีไว้เพื่อแผดเผาสิ่งอัปมงคลโดยเฉพาะหากบ้านไหนมีความซวยซ้ำซ้อนมีคนเจ็บป่วยบ่อยหรือรู้สึกว่าบ้านมันมืดมนอับโชคการมีแมวสุภลักษณ์เดินไปเดินมาในบ้านเปรียบเสมือนเรามีคบไฟทิพย์ที่คอยส่องสว่างและเผาผลาญเชื้อรกร้ายทางวิญญาณให้มาลายหายไปยายเคยเห็นกับตาบ้านเศรษฐีเก่าแถวริมน้ำเขามีแมวสุภลักษณ์ตัวหนึ่งชื่อเจ้าทองวันดีคืนดีมีคนคิดริษยาเอาของต่ำมาฝังไว้ที่หน้าบ้านเพื่อหวังให้ตระกูลเขาล่มจมเจ้าทองมันเดินวนรอบจุดที่ฝังของนั้นอยู่3 วันมันขุดดินแล้วถ่ายทับตรงนั้นทุกวันจนกระทั่งเจ้าของบ้านสงสัยเลยลองขุดดูพบว่าเป็นหุ่นปั้นดินเหนียวพันด้วยเส้นผมและตะปูอาคมเชื่อไหมลูกว่าของเหล่านั้นมันเสื่อมสลายไปหมดแล้วเพราะพลังจากตัวแมวที่ไปสะกดและลางอาถรรพ์ไว้นี่แหละคือความเหนือชั้นของแมวตามตำรายังมีแมวกวนจาที่สีดำสนิทตลอดทั้งตัวตาเป็นสีเหลืองอร่ามเหมือนดอกสโนว์แมวชนิดนี้คนชอบเข้าใจผิดว่าคือแมวผีหรือแมวนำความซวยมาให้แต่ยายจะบอกความจริงให้ฟังนะลูกกวนจานี่แหละคือยอดนักปราบสัมภเวสีสีดำของมันไม่ใช่ความชั่วร้ายแต่มันคือการดูดซับและจักเก็บพลังงานลบไม่ให้กระจายตัวแมวกวนจาคือแมวที่จะนั่งจ้องวิญญาณเร่ร่อนจนวิญญาณนั้นยอมแพ้และจากไปเองใครเลี้ยงกวนจาไว้ในบ้านผีเรือนที่นิสัยไม่ดีหรือผีข้างนอกที่พยายามจะเข้าบ้านจะเกรงกลัวมันนักหนากุศโลบายที่ซ่อนอยู่ในตำราแมวเหล่านี้คือการให้มนุษย์เราเรียนรู้ที่จะมองข้ามเปลือกนอกคนส่วนใหญ่กลัวแมวดำเพราะเห็นว่ามันมืดมนแต่คนโบราณสอนให้ดูที่ดวงตาและจิตใจของมันแมวที่ดำสนิทแต่มีดวงตามั่นคงคือผู้พิทักษ์ที่ซื่อสัตย์ที่สุดการเลือกแมวมาเลี้ยงในสมัยก่อนจึงเป็นการปรับสมดุลให้กับบ้านใครใจร้อนก็ให้เลี้ยงแมวสีเย็นใครอ่อนแอก็ให้เลี้ยงแมวที่มีพลังอำนาจสูงแต่ลูกหลานเอ๋ยความลับของแมวไทยยังมีมากกว่าเรื่องสีขนเพราะแม้แต่ขวัญบนตัวแมวหรือหางที่คดหรืองอกก็มีความหมายซ่อนอยู่ทั้งสิ้นพลังของมันไม่ได้อยู่แค่ภายนอกแต่มันยังรวมไปถึงการเลือกเจ้าของแมวด้วยรู้ไหมว่าแมวไม่ได้เป็นฝ่ายถูกเราเลือกนะแต่มันต่างหากที่เป็นฝ่ายเลือกเราเพื่อมาปฏิบัติภารกิจบางอย่างร่วมกัน
และภารกิจที่ว่านั้นบางครั้งมันเกี่ยวข้องกับเจ้ากรรมนายเวรของเราโดยตรงซึ่งยายจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปว่าทำไมบางตัวถึงยอมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อรับเคราะห์แทนเจ้าของเรื่องนี้เศร้านักแต่ก็น่ายกย่องในความกตัญญูของมันเหลือเกิน ลูกหลานเคยได้ยินเรื่องแมวรับเคราะห์ไหมเรื่องนี้คนโบราณเขาถือว่าเป็นที่สุดของความกตัญญูที่สัตว์ตัวเล็กๆจะมีให้แก่มนุษย์ได้บางครั้งชีวิตหนึ่งชีวิตที่เดินสี่ขาอยู่ในบ้านเราเนี่ยแหละที่ยอมแลกจิตวิญญาณของมันเพื่อต่อลมหายใจให้กับคนที่มันรักลูกหลานเอ๋ยในความเชื่อของปู่ย่าตายายแมวไม่ได้เป็นแค่สัตว์ที่มาขอข้าวขอกินไปวันๆแต่มันคือสัตว์ที่มีพันธสัญญาทางกรรมกับเจ้าของเมื่อมันเลือกที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใดหลังหนึ่งแล้วมันจะเชื่อมโยงกระแสจิตของมันเข้ากับดวงชะตาของคนในบ้านโดยเฉพาะผู้ที่เป็นคนให้อาหารและให้ความเมตตามันมากที่สุดในยามที่คนในบ้านดวงตกถึงขีดสุดหรือมีมัจจุราชมายืนรอที่หน้าประตูบ้านเพื่อทวงถามอายุไขแมวบางตัวที่มีจิตแกร่งและรักเจ้าของมากมันจะใช้อำนาจวิเศษของมันเข้าแทรกแซงกระบวนการนั้นยายจำเรื่องของเจ้าสำลีแมวสีขาวพลอดของตาชุ่มเพื่อนบ้านยายสมัยก่อนได้ดีตาชุ่มแกเป็นคนดีแต่บทจะดวงตกก็ตกใจหายแกป่วยหนักเป็นโรคที่หมอก็หาสาเหตุไม่ได้นอนสมหายใจรวยรินอยู่บนเตียงมาเป็นเดือนๆลูกหลานเตรียมจัดงานรอไว้แล้วด้วยซ้ำในห้องนอนของตาชุ่มมีเจ้าสำลีนี่แหละที่นอนเฝ้าอยู่ปลายเท้าไม่ห่างไปไหนเลยมันไม่กินไม่นอนเอาแต่จ้องมองไปที่ความว่างเปล่าข้างเหนือเตียงของตาชุ่มเหมือนมันกำลังเจรจากับใครบางคนที่พวกเรามองไม่เห็นคืนหนึ่งที่อากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องระงมจู่ๆเจ้าสำลีก็ลุกขึ้นมายืนคร่อมตัวตาชุ่มไว้มันส่งเสียงขู่คำรามที่ฟังแล้วขนลุกสู้ไปทั้งตัวเสียงนั้นมันแฝงไปด้วยความเด็ดเดี่ยวและพลังมหาศาลแล้วในวินาทีนั้นเองยายเห็นกับตาว่าเจ้าสำลีมันกระโดดพรวดออกไปทางหน้าต่างเหมือนไล่กวดอะไรบางอย่างกลางดึกคืนนั้นมีเสียงของตกแตกดังสนั่นที่ใต้ถุนบ้านพอเช้ามาตาชุ่มที่ใครๆก็คิดว่าไม่รอดกลับลุกขึ้นมานั่งดื่มน้ำได้หน้าตาเฉยผิวพรรณดูมีเลือดฝาดเหมือนคนปกติแต่ทว่าเรากลับพบร่างของเจ้าสำลีนอนตายอยู่นิ่งๆที่ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านโดยที่ตามร่างกายของมันไม่มีบาดแผลอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวคนโบราณท่านว่านั่นแหละคือการตายแทนแมวมันยอมยกอายุไขและพลังชีวิตของมันให้เพื่อปัดเป่าเคราะห์ร้ายออกจากตัวเจ้าของมันคือการสลับดวงชะตาในระดับจิตวิญญาณซึ่งเรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับแมวทุกตัวนะลูกแต่มันจะเกิดขึ้นกับแมวที่มีครูหรือแมวที่มีความผูกพันลึกซึ้งทางจิตใจกับคนเลี้ยงเท่านั้นกุศโลบายที่แฝงอยู่คือการสอนให้เรารู้จักบุญคุณของสัตว์เลี้ยงอย่ามองว่ามันเป็นแค่แมวตัวหนึ่งแต่ให้มองว่ามันคือสมาชิกในครอบครัวที่พร้อมจะสละชีพเพื่อเราสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจคือแมวจะรู้ล่วงหน้าเสมอว่าใครในบ้านกำลังมีภัยมันจะพยายามส่งสัญญาณบอกเราด้วยการทำข้าวของแตกหรือการมานอนทับในตำแหน่งที่ร่างกายเรากำลังมีปัญหาถ้าลูกหลานเห็นแมวมานอนนวดตรงไหนบ่อยๆหรือมานอนทับนิ่งๆตรงอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งให้ลองสังเกตดูนะว่าตรงนั้นเรากำลังมีอาการเจ็บป่วยหรือเปล่าเพราะมันกำลังใช้พลังงานในตัวมันดูดซับอาการเหล่านั้นออกมาแต่อำนาจของแมวไม่ได้หยุดอยู่แค่การรับเคราะห์แทนคนนะลูกเพราะในอาณาเขตของบ้านหลังหนึ่งไม่ได้มีแค่คนกับแมวแต่ยังมีเจ้าที่เจ้าทางและผีบ้านผีเรือนที่เราต้องเคารพย้ำเกรงด้วยและรู้ไหมว่าแมวเนี่ยแหละคือทูตสมานไมตรีตัวจริงที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างพวกเรากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านซึ่งเรื่องนี้เป็นความลี้ลับที่หลายคนมักจะทำผิดทำพลาดจนแมวต้องออกมาแสดงท่าทางเตือนภัยเตรียมฟังให้ดีนะลูกเพราะตอนหน้ายายจะเล่าถึงหน้าที่ของแมวในฐานะผู้ดูแลศาลและการสื่อสารกับเจ้าที่จะทำให้พวกเจ้าต้องหันไปมองศาลพระภูมิที่หน้าบ้านด้วยความรู้สึกใหม่เลยทีเดียวทูตสมานไมตรีแห่งบ้านเรือนการสื่อสารกับเจ้าที่เจ้าทางและรหัสลับที่ศาลพระภูมิคนโบราณท่านเชื่อกันว่าแมวคือสัตว์ที่ได้รับอนุญาตจากสวงสวรรค์ให้สามารถสื่อสารกับอากาศเทวดาและภูมิเทวดาที่สถิตอยู่ในเขตบ้านได้โดยตรงลูกหลานลองนึกดูสิมนุษย์เราน่ะนานๆทีถึงจะนึกได้ว่าต้องไหว้เจ้าที่ต้องถวายน้ำถวายอาหารบางทีเราก็ลืมบางทีเราก็นำความทุกข์ความร้อนใจเข้าบ้านจนทำให้บรรยากาศในบ้านมันอึมครึมพลังงานของท่านเจ้าที่ท่านก็ต้องการความสะอาดสะอ้านและความสงบ
เพื่อที่จะคุ้มครองเราได้เต็มที่และแมวเนี่ยแหละคือเครื่องช่วยฟอกอากาศทางวิญญาณที่คอยช่วยเจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยยายเคยเห็นกับตาบ้านหลังหนึ่งเขาชอบทะเลาะเบาะแหวงกันประจำเสียงดังไปถึง3 บ้าน 8 บ้านพลังงานในบ้านนั้นมืดดำไปหมดจนวันหนึ่งยายเห็นแมวของบ้านนั้นมันเดินไปนั่งจ้องหน้าศาลพระภูมินานนับชั่วโมงมันไม่ได้มองนกมองไม้นะแต่มันทำท่าเหมือนกำลังรับฟังอะไรบางอย่างแล้วมันก็เดินกลับเข้าบ้านไปคลอเคลียร์คนในบ้านที่กำลังโมโหโกรธทาเชื่อไหมล่ะลูกพอแมวตัวนั้นเดินเข้าไปกลางวงสนทนาที่กำลังเดือดปุดๆจู่ๆทุกคนก็เงียบกริบแล้วหันมาลูบหัวแมวแทนความร้อนในใจมันหายไปเฉยๆอย่างนั้นแหละโบราณท่านสอนยายว่าเมื่อแมวได้รับกระแสพลังงานที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะนำพลังงานนั้นมาแผ่กระจายต่อให้กับคนในบ้านมันเหมือนเป็นตัวกลางที่ช่วยจูนคลื่นความถี่ระหว่างโลกมนุษย์กับโลกทิพย์ให้ตรงกันถ้าวันไหนลูกหลานเห็นแมวทำท่าทางเคารพศาลหรือนอนนิ่งอยู่แถวนั้นด้วยท่าทางสงบแสดงว่าตอนนั้นบ้านเรากำลังมีสิริมงคลท่านเจ้าที่ท่านกำลังอำนวยอวยพรแต่ในทางกลับกันถ้าเห็นแมวขู่ศาลพระภูมิหรือไม่ยอมเข้าใกล้บริเวณนั้นเลยทั้งที่เคยไปนั่งไปนอนปกติให้ระวังไว้ให้ดีนะลูกอาการแบบนั้นมันบ่งบอกว่ามีบางอย่างมาแย่งที่สถิตหรือมีสิ่งไม่ดีมาแฝงเร้นอยู่ในบ้านจนท่านเจ้าที่ท่านอยู่ไม่ได้หรือท่านอาจจะกำลังเตือนอะไรเราบางอย่างผ่านพฤติกรรมของแมวคือกระบอกเสียงของสิ่งที่พูดไม่ได้มันจะบอกเราเองว่าห่วงจุ้ยบ้านเราตอนนี้เป็นอย่างไรพลังงานในบ้านยังสมดุลอยู่ไหมกุศโลบายนี้สอนให้เราไม่ละเลยการดูแลเอาใจใส่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านและให้เราใช้แมวเป็นกระจกสะท้อนความร่มเย็นของครอบครัวที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือแมวสามารถบอกทิศทางโชคลาภได้ด้วยนะลูกหลานสมัยก่อนเวลาเขาจะปลูกบ้านใดเขาจะเอาแมวไปปล่อยในพื้นที่นั้นก่อนถ้าแมวไปเลือกนอนตรงไหนทิศไหนท่านว่าตรงนั้นแหละคือจุดรวมพลังงานหรือคุมทรัพย์ของที่ดินผืนนั้นให้ตั้งศาลหรือสร้างห้องนอนไว้ตรงนั้นเถอะจะอยู่เย็นเป็นสุขและรวยเอานี่คือวิชาเลือกที่ทำกินของคนรุ่นปู่รุ่นย่าที่ใช้สัญชาตญาณสัตว์เป็นตัวนำทางแต่ลูกเอ๋ยโลกแห่งวิญญาณมันไม่ได้มีแค่เทวดาเจ้าที่ที่เมตตาเราเท่านั้นแต่มันยังมีเรื่องของเวลาและรอบของดวงดาวที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของแมวด้วยโดยเฉพาะในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวงหรือคืนเดือนดับที่มืดมิดที่สุดพลังของแมวจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าอัศจรรย์สัญชาตญาณของมันจะแหลมคมขึ้นจนเกือบจะคุมไม่ได้และในตอนต่อไปยายจะพกลูกหลานไปดูความลี้ลับของแมวกับดวงจันทร์และเหตุผลที่ห้ามไปจ้องตาแมวในคืนวันโกนวันพระเรื่องนี้มีอาถรรพ์ที่คนสมัยนี้อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเตรียมตัวรับฟังให้ดีนะลูกหลานเอ๋ย เงาสะท้อนในดวงตาจันทร์อาถรรพ์วันโกนวันพระและรอบขึ้นแรมของดวงดาวพวกเจ้าเคยสังเกตไหมว่าทำไมผู้เฒ่าผู้แก่ถึงชอบสั่งชอบสอนนักหนาว่าในคืนวันโกนหรือวันพระโดยเฉพาะช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงสว่างวาบไปทั่วฟ้าห้ามไปจ้องตาแมวตรงๆนานๆหรือห้ามไปรบกวนเวลาที่พวกมันนั่งนิ่งอยู่กลางแสงจันทร์เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ความเชื่อที่เอาไว้ขู่เด็กให้กลัวนะลูกแต่มันมีรากเหง้ามาจากความลับของพลังธาตุเย็นที่เชื่อมโยงระหว่างดวงจันทร์กับจิตวิญญาณของแมวในทางโบราณท่านว่าไว้ดวงตาของแมวคือกระจกสะท้อนกรรมและดวงจันทร์ก็คือดวงตาแห่งราตรีเมื่อสองสิ่งนี้มาบรรจบกันในคืนที่ม่านกั้นภพภูมิบางลงที่สุดพลังของแมวจะถูกกระตุ้นขึ้นมาอย่างมหาศาลลูกหลานรู้ไหมว่าในคืนแบบนั้นประสาทสัมผัสทั้ง6ของแมวที่ยายเล่าไปในตอนก่อนๆจะทำงานประสานกันจนกลายเป็นหนึ่งเดียวมันสามารถมองเห็นสายใยแห่งวิญญาณที่ลอยล่องอยู่ในอากาศได้ชัดเจนเหมือนเรามองเห็นฝุ่นผงในแสงแดดนั่นแหละยายจำได้แม่นสมัยที่ยายยังเป็นสาวรุ่นราวข่าวเดียวกับพวกเจ้านี่แหละมีอยู่คืนหนึ่งเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงโตเท่ากระด้งยายเดินออกมาที่นอกชานบ้านเพื่อจะเก็บผ้าที่ตากลืมไว้ทันใดนั้นยายเห็นเจ้าทองดีแมวสีสวัสดิ์ที่บ้านมันนั่งนิ่งอยู่บนรั้วไม้ไผ่หันหน้าตรงไปยังดวงจันทร์ที่สว่างจ้าดวงตาของมันที่ปกติจะเป็นสีเหลืองนวลกลับกลายเป็นสีเขียวมรกตที่เรืองแสงวาบเหมือนมีไฟอยู่ข้างในใหญ่ด้วยความซุกซนตามประสาวัยรุ่นเลยลองเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก้มลงจ้องตาของมันวินาทีที่สายตาของยายปะทะกับดวงตาของทองดียายรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนไปชั่วขณะยายไม่ได้เห็นแค่โลกตาแมวสีเขียวๆนะลูกแต่ยายเห็นภาพสะท้อนของเงาดำที่ยืนอยู่ข้างหลังยายมันเป็นเงาที่ดูวูบวาบเหมือนควันไฟยายตกใจจนตัวแข็งทื่อร้องไม่ออกแต่ทองดีมันไม่ได้ตกใจเลยมันแค่นิ่งแล้วจ้องทะลุผ่านยายไปที่เงานั้นพร้อมกับส่งเสียงครางเบาๆในลำคอ
ที่เป็นจังหวะเดียวกับการเต้นของหัวใจยายสักพักเงานั้นก็ค่อยๆจางหายไปในเงามืดของต้นมะม่วงแล้วทองดีก็หันมาเลียอุ้งเท้าทำท่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคนโบราณท่านสอนว่าในคืนวันพระแมวจะทำหน้าที่เป็นเครื่องกรองวิญญาณพลังจากดวงจันทร์จะช่วยชาร์จพลังงานทิพย์ให้กับแมวทำให้มันสยบพวกสัมภเวสีที่มักจะออกมาเพ่นพ่านในคืนปล่อยผีได้การที่ท่านห้ามจ้องตาแมวก็เพราะกลัวว่าเราจะไปเห็นในสิ่งที่จิตเรายังไม่แข็งพอจะรับไหวเหมือนที่ยายเห็นเงานั้นนั่นแหละลูกถ้าคนจิตอ่อนไปเห็นเข้าอาจจะจับไข้หัวโกรนหรือเสียสติไปเลยก็ได้นอกจากนี้กุศโลบายที่ซ่อนอยู่คือการสอนให้เรารู้จักกาลเทศะและความเงียบคืนวันพระเป็นคืนที่คนควรสวดมนต์ทำจิตใจให้สงบแมวเองก็ต้องการความสงบเพื่อทำหน้าที่เฝ้ายามทางวิญญาณให้กับบ้านหลังนั้นการไปกวนแมวในเวลาที่มันกำลังใช้สมาธิขั้นสูงคือการทำลายเกราะป้องกันของบ้านโดยไม่รู้ตัวคนสมัยก่อนท่านถึงเน้นนักเน้นหนาว่าให้ปล่อยแมวไว้อย่างนั้นอย่าไปยุ่งกับมันแล้วลูกหลานรู้ไหมว่าพลังของแมวในคืนเดือนหงายกับคืนเดือนมืดนั้นต่างกันอย่างไรในคืนเดือนหงายแมวจะเป็นฝ่ายรุกคือคอยไล่ตะเพิดสิ่งชั่วร้ายออกไปแต่ในคืนเดือนมืดที่มืดสนิทแมวจะเป็นฝ่ายรับคือการสร้างม่านพลังงานกำบังบ้านไว้ไม่ให้สิ่งอัปมงคลมองเห็นทางเข้าบ้านมันจึงสำคัญมากที่ต้องมีแมวอยู่คู่บ้านในทุกรอบของดวงดาวแต่ความมหัศจรรย์ของแมวไม่ได้หยุดอยู่แค่การปกป้องผู้ใหญ่อย่างเรานะลูกหลานเอ๋ยเพราะมีมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่เปราะบางที่สุดและต้องการการปกป้องจากแมวมากที่สุดนั่นก็คือเด็กทารกที่เพิ่งเกิดใหม่รู้ไหมว่าทำไมคนโบราณถึงต้องมีการทำพิธีลงเปลโดยใช้แมวเป็นตัวเอกในพิธีเรื่องนี้มีกุศโลบายและอาถรรพ์ที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการปกป้องขวัญของเด็กจากสิ่งที่เรียกว่าแม่ซื้อและจิตวิญญาณที่อิจฉาริษยาเตรียมฟังให้ดีนะลูกเพราะตอนหน้ายายจะเล่าถึงหน้าที่ของแมวในฐานะผู้พิทักษ์ทารกซึ่งจะทำให้พวกเจ้าเข้าใจว่าทำไมแมวถึงเป็นสัตว์ตัวแรกที่ได้สัมผัสเปลของเด็กก่อนใครเพื่อนผู้พิทักษ์เปลนอนภารกิจปกป้องขวัญทารกและศัตรูของแม่ซื้อทีนี้เราจะมาเจาะลึกถึงการปกป้องชีวิตใหม่ที่เพิ่งลืมตาดูโลกกันบ้างลูกหลานเคยเห็นพิธีรับขวัญเด็กทารกไหมหนึ่งในขั้นตอนที่ขาดไม่ได้เลยคือการนำแมวมาใส่ในเปลก่อนจะวางเด็กทารกลงไปคนสมัยนี้อาจจะมองว่าสกปรกกลัวขนแมวจะเข้าจมูกเด็กแต่ในมุมของคนโบราณและทางจิตวิญญาณแล้วแมวคือยันมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดสำหรับเด็กเกิดใหม่ลูกหลานต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กทารกที่เพิ่งเกิดมานั้นขวัญยังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเต็มที่มักจะหลุดลอยได้ง่ายและเด็กมีดวงตาที่บริสุทธิ์จนมองเห็นสิ่งลี้ลับได้ชัดเจนกว่าเราสิ่งที่คนโบราณเกรงกลัวที่สุดคือแม่ซื้อหรือวิญญาณที่คอยวนเวียนอยู่รอบตัวเด็กซึ่งบางตัวก็หวังดีแต่บางตัวก็ขี้อิจฉาพยายามจะพรากดวงวิญญาณเด็กกลับไปยังภพภูมิเดิมหรือทำให้เด็กเจ็บป่วยโยเยโดยไม่มีสาเหตุในพิธีลงเปลเขาจะเลือกแมวที่มีลักษณะดีนิสัยสงบนำมาลูบไล้ด้วยแป้งร่ำน้ำหอมแล้ววางลงในเปลเป็นคนแรกแมวจะเดินสำรวจไปรอบๆเปลนั้นแล้วใช้ตัวของมันถูไถไปตามขอบเปลลูกหลานรู้ไหมว่ามันทำเพื่ออะไรมันกำลังทำเครื่องหมายทางวิญญาณไงล่ะลูกมันทิ้งกลิ่นอายและพลังงานที่แข็งแกร่งไว้เพื่อบอกสิ่งลี้ลับรอบตัวว่าพื้นที่นี้มีเจ้าของแล้วและข้าพเจ้าคือผู้ดูแลยายจำตอนที่หลานชายคนแรกของยายเกิดได้ตอนนั้นบรรยากาศในบ้านมันดูวังเวงแปลกๆเด็กน้อยร้องไห้จ้าไม่ยอมหยุดทั้งคืนร้องจนหน้าดำหน้าแดงเหมือนเห็นอะไรที่น่ากลัวมากยายเลยไปอุ้มเจ้ามิ่งแมวสีเทาประจำบ้านมามิ่งมันกระโดดขึ้นไปบนเปลไม้ไผ่ทันทีที่ยายวางมันลงแต่มันไม่ได้นอนนะลูกมันยืนตัวตรงจ้องมองไปที่มุมมืดบนเพดานห้องแล้วมันก็ทำท่าตบอากาศเหมือนกำลังไล่อะไรบางอย่างที่ลอยอยู่เหนือเปลหลังจากมิ่งมันตบอากาศไป 2-3 ทีแล้วส่งเสียงขู่สั้นๆเสียงร้องไห้ของเด็กที่ดังก้องบ้านเมื่อกี้กลับเงียบกริบลงทันทีเหมือนมีใครไปกดปุ่มปิดเด็กน้อยค่อยๆสงบลงแล้วหลับปุ๋ยไปอย่างน่าอัศจรรย์มิ่งมันก็นอนขดตัวอยู่ที่ปลายเท้าเด็กไม่ยอมไปไหนทั้งคืนนี่แหละลูกคือการขจัดพลังงานรบกวนแมวมันเห็นในสิ่งที่พ่อแม่มองไม่เห็นและมันมีอำนาจพอที่จะไล่สิ่งที่มารบกวนขวัญของเด็กให้กระเจิดกระเจิงไปได้
กุศโลบายอีกอย่างหนึ่งของการให้แมวนอนเปลก่อนเด็กคือการตรวจเช็คความปลอดภัยของที่นอนในสมัยก่อนด้วยทั้งเรื่องแมลงมีพิษหรือแม้แต่เรื่องอุณหภูมิแมวเป็นสัตว์ที่เลือกที่นอนที่ปลอดภัยที่สุดเสมอถ้าแมวนอนนิ่งและสบายใจแสดงว่าตรงนั้นคือชัยภูมิที่ดีสำหรับเด็กที่จะเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรงการที่เด็กได้โตมาพร้อมกับแมวยังช่วยฝึกเรื่องความเมตตาและทำให้เด็กมีสภาพจิตใจที่มั่นคงเพราะเสียงครางของแมวที่ยายเคยเล่าไปนั้นมีผลดีต่อระบบประสาทของเด็กทารกอย่างมากช่วยให้เด็กนอนหลับลึกและฝันดีแต่ลูกเอ๋ยหน้าที่การปกป้องของแมวนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเปลนอนหรอกนะเพราะเมื่อเด็กโตขึ้นหรือแม้แต่ผู้ใหญ่อย่างเราบางครั้งเราก็เผลอไปหยิบจับหรือนำพาเอาสิ่งของต้องคำสาปหรือของมีคมที่มีอาถรรพ์เข้ามาในบ้านโดยไม่รู้ตัวและนั่นคือเวลาที่สัญชาตญาณของแมวจะส่งเสียงเตือนในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงในตอนต่อไปยายจะเล่าถึงความลับของแมวกับการตรวจจับวัตถุอาถรรพ์และทำไมเวลาแมวไปนั่งจ้องของบางอย่างในบ้านถึงเป็นเรื่องที่ต้องระวังให้จงหนักเรื่องนี้อาจจะทำให้พวกเจ้าต้องกลับไปรื้อห้องเก็บของที่บ้านดูเลยละลูกเอ๋ย กายทิพย์ผู้เฝ้าทวารสัมผัสที่ 6 การนำทางและคุมวิญญาณผ่านมิติ ลูกหลานเคยสังเกตไหมว่าแมวชอบไปนอนอยู่ตรงธรณีประตูหรือไม่ก็หัวกระไดหรือแม้แต่ตรงมุมอับที่เป็นรอยต่อระหว่างห้องในทางจิตวิญญาณรอยต่อเหล่านี้คือทวารหรือประตูเชื่อมระหว่างภพภูมิที่พลังงานสามารถไหลผ่านได้ง่ายที่สุดแมวมันไม่ได้นอนตรงนั้นเพราะมันขวางทางเราเล่นๆหรอกนะลูกแต่มันกำลังทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจการมิติมันนั่งทับเส้นทางที่วิญญาณหรือพลังงานลบจะใช้ผ่านเข้ามาในเขตห่วงห้ามมันต่างหากมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาในหมู่สัปเหร่อสมัยเก่าเขาว่ากันว่าในเวลาที่มีคนตายใหม่ๆดึงวิญญาณออกจากร่างดวงจิตนั้นจะยังงุนงงและหลงทางบางทีก็พยายามจะกลับเข้าบ้านมาหาลูกหลานด้วยความอาลัยอาวรณ์แต่ถ้าบ้านไหนเลี้ยงแมวไว้แมวจะทำหน้าที่เป็นเข็มทิศวิญญาณหากดวงจิตนั้นมาดีแมวจะหมอบนิ่งและเบิกทางให้แต่ถ้าดวงจิตนั้นมีความยึดติดจนอาจกลายเป็นสัมภเวสีที่ให้โทษแมวจะลุกขึ้นมายืนขวางทางทันทีมันจะจ้องเขม็งยังความว่างเปล่าด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยอำนาจจนวิญญาณเหล่านั้นไม่กล้าล่วงล้ำเข้ามาใหญ่จำได้ว่าเมื่อครั้งใหญ่ยังสาวมีงานศพในหมู่บ้านที่เหียนนักหนาศพนั้นตายโหงกลางป่าบรรยากาศในงานมันเย็นเยือกผิดปกติผู้คนพากันหวาดกลัวว่าวิญญาณจะกลับมาหลอกหลอนทันทีที่เขายกลงศพขึ้นบนเมนเจ้ามืดแมวดำปลอดที่เป็นแมวประจำวัดมันกระโดดขึ้นไปนั่งนิ่งอยู่บนฝาโลงคนพากันแตกตื่นจะไล่มันลงเพราะกลัวเรื่องแมวดำกระโดดข้ามศพแต่หลวงตาปัญญาที่ท่านมีวิชาอาคมกลับห้ามไว้ท่านบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันกำลังคุมวิญญาณไม่ให้เตลิดไปทำร้ายใครเจ้ามืดมันนั่งนิ่งเหมือนรูปสลักหูของมันตั้งชันรับลมที่พัดมาจากป่าช้ามันทำหน้าที่เป็นสมอเรือที่ยึดเหนี่ยวพลังงานไม่ให้ฟุ้งซ่านยายเห็นกับตาว่าพอลมพัดแรงๆจนไฟในตะเกียงจะดับเจ้ามืดมันส่งเสียงครางต่ำๆในลำคอแล้วอากาศรอบโลงศพที่เคยปั่นป่วนก็กลับมาสงบนิ่งอย่างน่าประหลาดนี่แหละลูกคือการทำงานของสัญชาตญาณที่ 6มันคือการรับรู้ถึงสายใยวิญญาณและการทำหน้าที่เป็นผู้คุมกฎแห่งมิติกุศโลบายที่คนโบราณสอนไว้ผ่านเรื่องนี้คือการให้เราเคารพในขอบเขตของชีวิตและคนตายแมวสอนให้เรารู้ว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่สิ่งที่ตาเห็นการมีแมวอยู่ในบ้านจึงเปรียบเสมือนมีผู้รักษาความสงบที่คอยคัดกรองว่าพลังงานแบบไหนควรอยู่พลังงานแบบไหนควรไปถ้าลูกหลานเห็นแมวนั่งจ้องประตูหน้าบ้านนานๆโดยไม่มีสาเหตุให้รู้ไว้เถอะว่ามันกำลังเจรจากับบางสิ่งบางอย่างที่พยายามจะก้าวล่วงเข้ามาในพื้นที่ของพวกเจ้าและที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือแมวสามารถเปลี่ยนพลังงานจากความตายให้กลายเป็นพลังชีวิตได้ด้วยการนิ่งสงบของมันเมื่อมันรับรู้ถึงพลังงานลบที่รุนแรงมันจะไม่โวยวายแต่มันจะใช้จิตที่มั่นคงของมันสะกดไว้นี่คือเหตุผลที่แมวชอบนอนนิ่งๆนานๆเพราะมันกำลังใช้สมาธิขั้นสูงในการจัดการกับความวุ่นวายทางวิญญาณรอบตัวพวกเจ้านั่นเองแต่อย่าเพิ่งคิดว่าแมวทุกตัวจะเหมือนกันหมดนะลูกหลานเอ๋ยเพราะความสามารถเหล่านี้ยังถูกจำแนกแยกแยะไปตามลักษณะมงคลที่ถูกบันทึกไว้ในตำราโบราณด้วยแมวบางชนิดเด่นด้านป้องกันภัยแมวบางชนิดเด่นด้านเรียกทรัพย์และแมวบางชนิดมีอำนาจในการสยบพูดผีปีศาจโดยเฉพาะ
เรื่องราวของสัญชาตญาณทั้ง 6 ที่ยายเล่ามาทั้งหมดนี้มันจะยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกเมื่อเรานำมาประกอบกับลักษณะกายภาพตามตำราแมวไทยซึ่งในตอนต่อไปยายจะพาลูกหลานไปถอดรหัสตำราสมุดข่อยโบราณว่าแมวแบบไหนคือสุดยอดนักรบที่แท้จริงและทำไมคนโบราณถึงต้องเลือกเลี้ยงแมวตามสีขนและแต้มสีเพื่อแก้เคล็ดดวงชะตาโผล่เพลที่สั่งประสาทความลับของเวลาผีตากผ้าอ้อมกับการเฝ้ายามของแมวลูกหลานเคยได้ยินคำว่าเวลาผีตากผ้าอ้อมไหมมันคือช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มอมแดงจัดๆบรรยากาศจะดูสวยงามแต่วังเวงอย่างบอกไม่ถูกคนโบราณท่านถือมากว่าช่วงนี้คือเวลาที่ประตูมิติเปิดออกเป็นช่วงที่โลกมนุษย์กับโลกวิญญาณมาซ้อนทับกันและนั่นคือเวลาที่เจ้าเหมียวสีขาของเราจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ยามระวังภัยอย่างเคร่งครัดที่สุดในเวลานี้ลูกหลานจะสังเกตเห็นว่าแมวที่เคยนอนขี้เกียจอยู่ทั้งวันจะลุกขึ้นมาบิดขี้เกียจแล้วเริ่มเดินตรวจตราไปตามขอบกำแพงบ้านหรือนิ่งเงียบอยู่ตามมุมที่มืดที่สุดดวงตาของมันจะขยายโตดำคลับเพื่อรับแสงที่เหลือเพียงน้อยนิดแต่สิ่งที่มันมองเห็นในความสลัวนั้นน่ะสิลูกเอ๋ยมันคือรอยแยกของการเวลามันเห็นวิญญาณที่กำลังเร่งรีบกลับที่พักหรือวิญญาณสัมภเวสีที่เพิ่งจะตื่นจากการหลับไหลเพื่อออกมาหาอาหารยายเคยนั่งสังเกตเจ้าทองดำแมวสีดำที่ยายเคยเลี้ยงไว้ตอนสาวๆในช่วงเวลาโพลเพลแบบนี้แหละทองดำมันจะไม่ยอมให้ใครในบ้านออกไปนอกชานเลยนะลูกถ้าใครจะเดินออกไปมันจะวิ่งมาขวางหน้าแล้วร้องทักเสียงหลงหรือบางทีก็ใช้กรงเล็บเกี่ยวชายกางเกงไว้ยายเคยนึกด่ามันในใจว่ามึงจะมายุ่งอะไรนักหนาแต่พอวันหนึ่งยายลองขืนใจมันเดินออกไปที่ลานบ้านในช่วงที่ฟ้าเป็นสีเลือดเชื่อไหมล่ะลูกยายรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในก้อนน้ำแข็งที่เย็นเยือกแล้วยายก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่ากลับเข้าไปเป็นเสียงที่แหบพร่าและไร้ตัวตนยายตกใจจนทำอะไรไม่ถูกในวินาทีนั้นเองทองดำมันกระโดดพรวดขึ้นมาบนไหล่ยายแล้วขู่ฟ้อไปที่ยอดไม้มะม่วงที่มืดทึบยายเห็นเงาสีดำขนาดใหญ่รูปร่างคล้ายคนแต่ผอมแห้งจนเหลือแต่กระดูกนั่งยองๆอยู่บนกิ่งไม้จ้องมองลงมาที่ยายด้วยตาที่สีขาวโพลนพอทองดำมันขู่และกางเล็บออกเงาชิ้นนั้นก็วูบหายไปเหมือนหมอกควันยายรีบวิ่งเข้าบ้านแทบไม่ทันตั้งแต่วันนั้นยายถึงได้เข้าใจว่าแมวมันเห็นอันตรายที่มาตามลมในช่วงเวลาที่มิติมันเหลื่อมล้ำกันกุศโลบายที่ปู่ย่าตายายสอนไว้ผ่านเรื่องนี้คือการอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนในช่วงเวลาที่อันตรายแมวช่วยเป็นเครื่องเตือนสติว่าโลกนี้มีเวลาของคนและเวลาของผีการที่แมวมีอาการกระสับกระส่ายในช่วงโพลเพลไม่ใช่เพราะมันอยากจะออกไปเที่ยวเสมอไปหรอกนะลูกแต่มันกำลังบอกเราว่าบรรยากาศข้างนอกมันไม่ปกติและในทางจิตวิทยาโบราณการมีแมวอยู่ข้างๆในช่วงเวลาที่จิตใจคนเรามักจะอ่อนไหวหรือรู้สึกว้าเหวอย่างช่วงอาทิตย์ตกเสียงครางและสัมผัสของมันจะช่วยยึดเหนี่ยวจิตของเราไม่ให้ล่องลอยไปกับความเงียบเหงาที่ดวงวิญญาณมักจะใช้เป็นช่องทางเข้าหาสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือแมวสามารถกักเก็บแสงไว้ในดวงตาของมันได้ลูกหลานรู้ไหมว่าในทางลี้ลับแสงที่สะท้อนจากตาแมวในที่มืดคือแสงธรรมที่ใช้ขับไล่ความมืดมิดทางจิตวิญญาณหากบ้านไหนมืดทึบเกินไปพลังงานด้านลบจะก่อตัวได้ง่ายแมวจะทำหน้าที่เดินไปรอบๆเพื่อให้ดวงตาของมันสแกนและทำลายจุดอับเหล่านั้นแต่สัญชาตญาณการเฝ้ายามในเวลาโพลเพลนี้ยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องที่ลึกซึ้งกว่านั้นนั่นคือการทำความสะอาดตัวตนของแมวเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับคืนที่มืดมิดลูกหลานเคยเห็นแมวเลียตัวอย่างจริงจังก่อนจะมืดไหมนั่นไม่ใช่แค่เรื่องความสะอาดของร่างกายนะลูกแต่มันคือการชำระล้างออร่าเพื่อให้ตัวมันสะอาดที่สุดก่อนจะทำหน้าที่คุ้มครองเจ้าของในยามหลับไหลและนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความลับที่ยายจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปว่าทำไมขนแมวและการทำความสะอาดของมันถึงเป็นหัวใจสำคัญในการฟอกพลังงานของบ้านให้สะอาดอยู่เสมอเตรียมฟังเรื่องของการบำบัดด้วยขนและพลังงานที่อยู่เหนือการมองเห็นได้เลยลูกเอ๋ยม่านขนกรองวิญญาณความลี้ลับของการเลียตัวและการชำระล้างออร่าในบ้านลูกหลานรู้ไหมว่าขนแมวแต่ละเส้นเนี่ยมันไม่ได้มีหน้าที่แค่ให้ความอบอุ่นนะแต่มันทำหน้าที่เหมือนหนวดรับสัญญาณทิพย์และเครื่องดักจับพลังงานอย่างที่ยายเคยเล่าไปในตอนก่อนๆว่าแมวจะคอยเดินสแกนไปทั่วบ้านเพื่อดูดซับเอาอายธาตุที่ขุ่นมัวหรือเศษเสี้ยวของพลังงานลบที่ลอยมากับลมเมื่อแมวเดินไปตามมุมมืด
หรือไปนั่งเฝ้าหน้าประตูทวารวิญญาณพลังงานเหล่านั้นจะมาเกาะติดอยู่ตามเส้นขนของมันเหมือนกับฝุ่นละอองที่มองไม่เห็นหากทิ้งไว้นานๆพลังงานเหล่านี้จะทำให้แมวป่วยหรือหมดพลังได้กุศโลบายที่ธรรมชาติมอบให้แมวก็คือการเลียเพื่อถอนพิษลูกหลานลองนึกดูสิน้ำลายของแมวในทางจิตวิญญาณถือเป็นธาตุน้ำที่มีความเป็นด่างสูงสามารถสลายพลังงานด้านลบที่แข็งกระด้างได้ทุกครั้งที่มันตวัดลิ้นสักๆเลียไปตามตัวมันกำลังทำความสะอาดออร่าหรือรัศมีกายของมันให้กลับมาสว่างไสวอีกครั้งยายเคยเห็นแมวตัวหนึ่งที่วัดมันไปเดินเล่นแถวป่าช้าเก่ากลับมานี่ขนดูหม่นหมองไร้สง่าราศีพิลึกแต่มันก็นั่งเลียตัวอยู่ครึ่งค่อนวันจนกระทั่งขนของมันกลับมาเป็นประกายเงางามเหมือนเดิมและนั่นแหละคือตอนที่มันพร้อมจะกลับมาทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าบ้านต่อนอกจากนี้การที่แมวชอบเอาตัวมาถูไถตามขาของเราหรือเอาหน้ามาไซส์ตามมือเรานั่นไม่ใช่แค่การอ้อนขอขนมนะลูกแต่มันคือการปัดเป่าเสนียดจันไรให้กับพวกเจ้าด้วยวันทั้งวันลูกหลานไปเจอคนมามากมายไปในที่ที่พลังงานไม่ดีแบกเอาความเครียดความริษยาหรือคำสาปแช่งของผู้อื่นติดตัวกลับมาบ้านโดยไม่รู้ตัวพอเจ้าเหมียวมาถูไถมันกำลังใช้ร่างกายของมันเป็นผ้าเช็ดตัวทางวิญญาณคอยสับเอาความขุ่นมัวเหล่านั้นออกจากตัวพวกเจ้าแล้วมันก็นำไปกำจัดทิ้งด้วยการเลียตัวของมันเองเห็นไหมล่ะว่ามันเสียสละเพื่อเราขนาดไหนอยากให้ลูกหลานลองสังเกตดูถ้าวันไหนแมวที่บ้านเลียตัวบ่อยผิดปกติหรือมีอาการเหมือนพยายามจะขจัดอะไรบางอย่างออกจากขนตลอดเวลาให้ลองสำรวจตัวเองดูว่าช่วงนี้ใจเราขุ่นมัวไหมหรือบ้านเรามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรหรือเปล่าเพราะแมวมันกำลังทำงานหนักเพื่อฟอกอากาศในเชิงพลังงานให้เราอยู่ในตำราโบราณท่านว่าแมวที่ขนสวยเป็นมันเงาคือแมวที่มีบุญบารมีสูงเพราะมันสามารถจัดการกับพลังงานลบได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งกว่านั้นคือเมื่อแมวชำระล้างตัวเองจนสะอาดแล้วพลังงานที่มันปล่อยออกมาผ่านทางผิวหนังและขนจะกลายเป็นม่านคุ้มภัยที่แผ่กระจายไปทั่วบ้านความเงียบสงบและความนุ่มนวลของมันนี่แหละคืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุดในการต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายเพราะสิ่งชั่วร้ายมักจะแพ้พ่ายต่อความสว่างไสวที่เกิดจากจิตที่บริสุทธิ์และการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอแต่ลูกหลานเอ๋ยการที่แมวจะทำหน้าที่เป็นนักรบทางวิญญาณที่แข็งแกร่งได้นั้นร่างกายของมันต้องสมบูรณ์พร้อมจากภายในสู่ภายนอกด้วยนะเพราะถ้าแมวสุขภาพอ่อนแอขนร่วงโรยหรือจิตใจห่อเหี่ยวสัญชาตญาณทั้ง6ที่ยายเล่ามาทั้งหมดมันจะลดทอนประสิทธิภาพลงทันทีและนั่นก็นำไปสู่เรื่องที่ยายอยากจะเตือนไว้ในตอนต่อไปว่าเราจะดูแลอาวุธวิเศษชิ้นนี้อย่างไรให้คมกริบอยู่เสมอโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มันต้องออกรบกลางดึกเพื่อปกป้องลมหายใจของคนในบ้านเตรียมฟังให้ดีนะลูกเพราะตอนหน้าที่เราจะพูดถึงการบำรุงกายบำรุงจิตของเจ้าเหมียวเพื่อให้มันเป็นผู้พิทักษ์ที่ไม่มีวันเหนื่อยล้าการบำรุงธาตุผู้พิทักษ์เมื่อกายแข็งแรงจิตวิญญาณจึงทรงพลังขยับเข้ามาใกล้ยายอีกนิดนะลูกหลานยายเห็นพวกเจ้านั่งฟังตาแป๋วแบบนี้ยายก็ดีใจที่ความรู้โบราณไม่สูญหายไปไหนเมื่อกี้ยายเล่าถึงความสำคัญของขนและการเลียตัวไปแล้วใช่ไหมล่ะแต่ลูกหลานต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าของวิเศษอย่างแมวเนี่ยถ้าเราไม่จุจักดูแลรักษาให้ดีพลังอำนาจของมันก็ถดถอยได้เหมือนกันยายเห็นคนสมัยนี้เลี้ยงแมวตามใจบางทีก็ให้กินแต่อาหารที่ไม่มีประโยชน์หรือละเลยการดูแลสุขภาพของมันจนมันสู้ผอมขนกระด้างตาลอยแบบนั้นแมวมันจะเอาแรงที่ไหนไปสู้กับสัมภเวสีหรือไปรองรับเคราะห์แทนพวกเจ้าได้ล่ะลูกในตำราโบราณท่านไม่ได้บอกแค่เรื่องสีขนนะแต่ท่านสอนเรื่องการบำรุงธาตุของสัตว์เลี้ยงมงคลด้วยแมวเป็นสัตว์ธาตุเย็นที่ต้องมีความคล่องตัวสูงดังนั้นการที่มันจะได้มีขนที่เงางามเหมือนผ้าไหมและมีดวงตาที่วาวโรจน์ดังไฟในที่มืดมันต้องได้รับสารอาหารที่ถูกต้องและครบถ้วนมาตั้งแต่ต้นน้ำยายอยากจะบอกว่าความลับผู้พิทักษ์ที่เก่งกาจไม่ได้อยู่ที่เวทมนต์เพียงอย่างเดียว
แต่อยู่ที่ความแข็งแรงของอวัยวะทุกส่วน ตั้งแต่สมองที่ใช้สั่งการสัญชาตญาณไปจนถึงปลายนิ้วเท้าที่ใช้สัมผัสแรงสั่นสะเทือนลูกหลานเอ๋ยถ้าอยากให้แมวที่บ้านเป็นยอดนักรบที่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้จริงๆสิ่งสำคัญที่สุดคือการเลือกอาหารที่เหมาะสมกับธรรมชาติของมันยายสังเกตมานานแมวตัวไหนที่ได้รับสารอาหารที่สกัดมาจากวัตถุดิบคุณภาพดีมีสารบำรุงสมองและบำรุงขนโดยเฉพาะตัวนั้นจะมีออร่าที่สว่างกว่าแมวทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดขนของมันจะแน่นและเป็นประกายซึ่งขนที่แน่นและสุขภาพดีนี่แหละคือโล่สะท้อนพลังงานลบชั้นยอดที่สุดยิ่งขนแข็งแรงเท่าไหร่พลังงานอัปมงคลก็เกาะติดตัวมันได้ยากขึ้นเท่านั้นและน้ำลายของมันที่มีสารบำรุงจากในภายในก็จะยิ่งทรงพลังในการชำระล้างมากขึ้นด้วยสมัยนี้มีนวัตกรรมที่ช่วยให้เราดูแลพวกมันได้ง่ายขึ้นนะลูกไม่ต้องไปเที่ยวหาว่านหาชะมดที่ไหนมาปรุงอาหารให้มันยุ่งยากเหมือนสมัยก่อนเพียงแค่เราเลือกสิ่งที่รวมเอาสารอาหารบำรุงร่างกายและสมองไว้ในรูปแบบที่มันกินง่ายสบายท้องสิ่งเหล่านี้จะไปช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงเมื่อร่างกายมันไม่เจ็บป่วยจิตของมันก็นิ่งและมีสมาธิในการเฝ้าอย่างสูงขึ้นตาก็จะใสแจ๋วเห็นผีเห็นสางได้ชัดเจนขึ้นหูก็จะไวต่อเสียงเตือนภัยจากมิติต่างๆได้ดีกว่าเดิมยายมักจะสอนลูกหลานเสมอว่าการลงทุนกับอาหารและสุขภาพของแมวไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยเลยนะลูกแต่มันคือการซ่อมบำรุงกำแพงบ้านทางวิญญาณให้แข็งแรงอยู่เสมอแมวที่ได้รับสารบำรุงดีๆจะมีอายุยืนยาวสุขภาพจิตแจ่มใสไม่เครียดง่ายซึ่งความไม่เครียดของแมวนี่แหละคือคลื่นพลังบวกที่ช่วยดึงดูดโชคลาภเข้ามาในบ้านใครที่เห็นแมวตัวเองซึมเศร้าหรือคนร่วงเป็นหย่อมๆให้รีบเปลี่ยนมาใส่ใจเรื่องโภชนาการและสารบำรุงร่างกายของมันด่วนเลยนะลูกก่อนที่เกราะป้องกันของบ้านจะพังทลายลงและเมื่อแมวมีสุขภาพกายที่ยอดเยี่ยมแล้วพลังรักและความผูกพันระหว่างมันกับเจ้าของก็จะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นจนกลายเป็นพันธนาการแห่งบุญที่ตัดกันไม่ขาดพลังนี้แหละลูกที่จะนำเราไปสู่เรื่องราวในตอนต่อไปซึ่งเป็นตอนที่สำคัญที่สุดในการเชื่อมโยงดวงจิตของมนุษย์และสัตว์ให้กลายเป็นหนึ่งเดียวเพื่อสร้างข่ายใยบุญที่จะช่วยคุ้มครองคนในครอบครัวไปชั่วลูกชั่วหลานเตรียมฟังให้ดีนะเพราะเรื่องต่อไปยายจะเล่าถึงวิธีการสร้างบุญสัมพันธ์กับเจ้าเหมียวที่จะทำให้พวกเจ้าเป็นอมตะในความทรงจำของกันและกันข่ายใยบุญสัมพันธ์การเชื่อมดวงจิตมนุษย์กับผู้พิทักษ์สี่ขาและการสร้างกุศลร่วมกันเราเดินทางมาด้วยกันจนเกือบจะถึงบทสรุปแล้วเรื่องที่ยายจะเล่าในตอนนี้คือหัวใจสำคัญของการมีสัตว์เลี้ยงเป็นมากกว่าแค่เพื่อนแก้เหงานั่นก็คือการสร้างบุญสัมพันธ์หรือข่ายใยแห่งกุศลที่จะผูกพันดวงจิตของเรากับเจ้าเหมียวไว้ด้วยกันไม่ใช่แค่ในชาตินี้แต่มันจะส่งผลไปถึงภพภูมิหน้าด้วยลูกหลานต้องเข้าใจว่าการที่แมวตัวหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะแต่มันคือกรรมที่จัดสรรมาบางตัวมาเพื่อทดใช้กรรมบางตัวมาเพื่อเป็นผู้อุปถัมภ์และบางตัวมาเพื่อเป็นครูสอนธรรมะให้กับเราการที่เราดูแลมันด้วยความรักให้ข้าวให้น้ำให้การบำรุงร่างกายที่ดีอย่างที่ยายเล่าไปเมื่อกี้ทั้งหมดนี้คือการสะสมเสบียงบุญร่วมกันเมื่อเราทำดีกับมันจิตของแมวซึ่งเป็นสัตว์ที่รู้คุณคนอย่างลึกซึ้งจะส่งกระแสพลังแห่งความเมตตากลับมาหาเราพลังนี้แหละที่จะเป็นเกราะป้องกันชั้นเลิศที่แม้แต่คุณใส่ที่แรงที่สุดก็ยากจะเจาะผ่านเข้ามาได้คนโบราณท่านสอนว่าทุกครั้งที่เราทำบุญตักบาตรหรือสร้างกุศลใดๆให้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและเหล่าเทวดาที่คุ้มครองสัตว์เลี้ยงในบ้านด้วยเพราะเมื่อเทวดาที่ดูแลแมวมีกำลังมากขึ้นเขาก็จะช่วยเสริมสัญชาตญาณของแมวให้แหลมคมยิ่งขึ้นไปอีกบ้านไหนที่คนกับแมวทำบุญร่วมกันบ่อยๆเช่นการสวดมนต์โดยมีแมวนั่งอยู่ข้างๆบ้านนั้นจะมีรัศมีสีทองปกคลุมอยู่ตลอดเวลาเป็นที่เกรงกลัวของเหล่ายักษ์มารและสิ่งอัปมงคลทั้งปวงยายอยากจะเชิญชวนลูกหลานทุกคนนะที่นั่งฟังยายเล่ามาจนถึงตอนนี้
หากใครมีเรื่องราวความประทับใจ หรือเคยเจอเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ที่เจ้าเหมียวที่บ้านช่วยปัดเป่าภัยอันตรายให้อย่าเก็บไว้คนเดียวเลยลูกลองเขียนบอกเล่าแบ่งปันเรื่องราวลงในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ดูนะการแชร์ประสบการณ์ดีๆและความรู้เรื่องการดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยความรักถือเป็นการให้ทานด้านปัญญาและเป็นการสร้างบุญสัมพันธ์ระหว่างพวกเราผู้มีหัวใจรักแมวด้วยกันใครที่กดติดตามและแบ่งปันเรื่องราวนี้ออกไปยายก็ขออนุโมทนาบุญด้วยขอให้ดวงจิตของพวกเจ้าและเจ้าเหมียวเชื่อมถึงกันด้วยความเมตตาและสิริมงคลตลอดไปลูกหลานเอ๋ยความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของแมวคือธรรมะที่บริสุทธิ์ที่สุดอย่างหนึ่งมันสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันสอนให้เรานิ่งและสอนให้เราเสียสละการที่เราดูแลมันให้ดีที่สุดทั้งทางกายด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์และทางใจด้วยความรักที่อบอุ่นนั่นคือการสร้างวิมานเล็กๆขึ้นในบ้านของเราเองเมื่อในบ้านเป็นวิมานสิ่งชั่วร้ายที่เป็นธาตุมืดก็ไม่อาจจะทนอยู่ได้มันจะค่อยๆสลายตัวไปเองตามกฎของธรรมชาติแต่อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะลูกหลานยายมีบทสรุปสุดท้ายที่จะรวบรวมทุกเรื่องราวของสัญชาตญาณทั้ง6และข้อคิดเตือนใจที่สำคัญที่สุดไว้ในตอนสุดท้ายนี้ซึ่งจะเป็นตอนที่บอกให้พวกเจ้ารู้ว่าแท้จริงแล้วศัตรูที่น่ากลัวที่สุดที่แมวพยายามปกป้องเราจากมันคืออะไรและเราจะรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของมิตรภาพ4ขานี้ให้ยั่งยืนอย่างไรในโลกที่วุ่นวายใบนี้เตรียมฟังบทสรุปที่ยายกลั่นออกมาจากประสบการณ์80ปีได้เลยในตอนสุดท้ายนี้ลูกเอ๋ยมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะลูกหลานเอ๋ยนั่งหลังตรงสูดลมหายใจลึกๆรับเอาไอเย็นของความรู้ที่ยายถ่ายทอดมาตลอดทั้ง18ตอนนี้ไปไว้ในใจให้มั่นเราพูดกันมาตั้งแต่เรื่องตาที่เห็นวิญญาณหูที่ได้ยินเสียงทิพย์หนวดที่รับแรงสั่นสะเทือนจมูกที่ดมกลิ่นกรรมเสียงครางบำบัดไปจนถึงสัญชาตญาณที่6ในการเป็นผู้เฝ้าทวารมิติทั้งหมดนี้คือความอัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่เรียกว่าแมวแต่สิ่งที่ยายอยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดสุดท้ายก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปในวันนี้ก็คือแม้ว่าแมวจะมีพลังวิเศษเพียงใดแม้จะมีสัญชาตญาณที่แหลมคมปานดาบอาคมขนาดไหนแต่มันก็ไม่อาจปกป้องเราได้ตลอดไปหากตัวเราเองยังคงสั่งสมสิ่งอัปมงคลไว้ในใจตัวเองลูกหลานรู้ไหมว่าสิ่งชั่วร้ายที่แมวกลัวที่สุดและจัดการยากที่สุดไม่ใช่ผีไตโหงหรือมนต์ดำจากภายนอกหรอกนะแต่มันคือความโกรธความเกลียดและความมืดบอดในใจของมนุษย์ต่างหากแมวมันพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะดูดซัดพลังงานลบให้เราแต่มันจะทำได้ดีเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับว่าคนในบ้านทำตัวอย่างไรด้วยถ้าเราเลี้ยงแมวด้วยความรักแต่เรากลับไปสร้างกรรมชั่วไปเบียดเบียนผู้อื่นหรือละเลยการสร้างบุญกุศลพลังป้องกันของแมวก็จะค่อยๆเสื่อมถอยลงเหมือนโล่ที่ถูกกระแทกซ้ำๆจนแตกร้าวดังนั้นกุศโลบายที่แท้จริงที่ปู่ย่าตายายฝากไว้ผ่านเรื่องเล่าของแมวคือการสอนให้มนุษย์รู้จักเมตตาเพราะความเมตตานี่แหละคือต้นกำเนิดของพลังป้องกันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลเมื่อเราเมตตาต่อแมวแมวเมตตาต่อเราพลังงานความรักจะหมุนเวียนกลายเป็นเกราะคุ้มกันที่แข็งแกร่งที่สุดยายอยากให้ลูกหลานกลับไปมองเจ้าเหมียวที่บ้านด้วยสายตาใหม่นะลูกอย่ามองว่ามันเป็นแค่แมวตัวหนึ่งที่มาอาศัยบ้านเราอยู่แต่ให้มองว่ามันคือกัลยาณมิตรผู้ซื่อสัตย์ที่สละได้แม้กระทั่งอายุขัยของมันเพื่อต่อลมหายใจให้เราดูแลมันให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ทั้งเรื่องสุขภาพกายด้วยอาหารที่ดีและสุขภาพใจด้วยการสัมผัสที่อบอุ่นสุดท้ายนี้ยายมะลิขออวยพรให้ลูกหลานทุกคนที่ติดตามฟังเรื่องราวโบราณว่าไว้นี้จนจบขอให้พวกเจ้ามีความสุขกายสบายใจมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเหมือนดวงตาของแมวมีความหนักแน่นมั่นคงเหมือนสมาธิของแมวและมีความอ่อนโยนมีเสน่ห์เหมือนลักษณะมงคลของแมวไทยขอให้บ้านของพวกเจ้าร่มเย็นเป็นสุขปราศจากสิ่งอัปมงคลและทุกโศกโรคภัยทั้งปวงโดยมีเจ้าผู้พิทักษ์สีขาคอยเคียงข้างและนำทางไปสู่ความรุ่งเรืองตลอดกาล
เอาล่ะ วันนี้ยายเล่ามายาวแล้ว ได้เวลาที่ยายต้องไปพักผ่อน และเจ้าเหมียวของยายเองก็เริ่มจะขยับตัวเตรียมเฝ้ายามคืนนี้แล้วล่ะลูกหลานเอ๋ยอย่าลืมกลับไปกอดแมวที่บ้าน และขอบคุณมันที่เลือกมาอยู่กับเรานะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวลี้ลับครั้งต่อไป วันนี้ยายลาไปก่อน สวัสดีลูกหลานทุกคน